ดี๋ยวพูดให้ฟังก่อนว่าเป็นงานเปิดตัวหนังสือนะคะชื่องานว่าชื่อหนังสือนะคะอยู่ด้านหลังมีขายวันนี้ด้วยนะคะเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Artist to Artist Independent Art Festival in Chiang Mai 1992 to 1998 ก็คือเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเทศกาลศิลปะที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่เมื่อปี35ถึง42นะคะซึ่งตอนนั้นก็ศิลปินในเชียงใหม่หลายๆท่านแล้วเป็นอาจารย์นักศึกษาแล้วก็ศิลปินเชียงใหม่ศิลปินที่จังหวัดอื่นแล้วก็ศิลปินต่างประเทศก็เหมือนกับมาร่วมกันทำเทศกาลศิลปะอันหนึ่งที่ชื่อว่าเชียงใหม่จัดวางสังคมนะคะแล้วก็เป็นเทศกาลที่เหมือนกับใช้พื้นที่ที่เป็นพับลิกทั้งหลายอะค่ะไม่ว่าจะเป็นวัดสื่อสารหรือเป็นถนนหนทางอะไรต่างๆแบบเอามาใช้เป็นพื้นที่แสดงงานอะไรเงี้ยตอนนั้นอะซึ่งที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนนั้นพื้นที่ทางศิลปะในเชียงใหม่ก็แบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยพอมีคณะวิจิตรศิลป์แล้วก็ได้เรียนศิลปะที่นั่นกันแล้วก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะได้พื้นที่ในการแสดงออกแล้วก็แสดงงานศิลปะด้วยก็เลยเหมือนกับว่าใช้เริ่มใช้พื้นที่ทางศิลปะที่เป็นที่สาธารณะต่างๆมาใช้ในการแสดงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวจะมีบก.คนที่เขียนหนังสือนะคะเขาจะมาแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับงานวันนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีงานการแสดงของคุณนฤมลธรรมพฤกษากับเด็กๆนะคะหลายๆท่านแล้วก็พอหลังจากนั้นก็จะเป็นการเสวนาแบบเข้มข้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดตามฟังได้ค่ะงั้นlike ready to give like greeting or introduction? Yes. Okay. ก็งั้นก่อนจะเริ่มนะคะจะขอแนะนำบก.สองท่านนะคะที่เดี๋ยวเจี๊ยบที่ไหนเลยเขาพร้อมแปลหน่อยค่ะบก.สองท่านที่แบบเป็นคนทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะคุณคนแรกนะคะทางด้านนี้นะคะชื่อคุณเดวิดมอริสค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะชื่อเดวิดเทค่ะเดี๋ยวเขาจะแนะนำรายละเอียดลึกลงไปอีกว่าเขาเป็นใครแล้วก็หนังสือที่เขาได้เขียนได้ผลิตขึ้นมามีเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย I guess we'll just get into it then. Real quickly again, this is our two editors. Two Davids, David Morris and David Hay, and we'll start off with just a brief introduction. We can talk about the book and what's going on. Thank you. Yeah. Hi. Hello, everyone. Thank you very much for coming, and thank you for having us here. Very pleased and delighted to be here in Chiang Mai on the occasion of the launch of this new book, Artist to Artist, Independent Art Festivals in Chiang Mai, 1992 to 1998. ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานมาให้ความสนใจกับหนังสือใหม่ที่เขาที่ได้ลอนช์เปิดเป็นทางการในวันนี้นะครับ Artist to Artist Independent Art Festival หรือว่าเทศกาลศิลปะอิสระในเชียงใหม่ยุคปีคศ1992ถึง98ก็เป็นยุคสมัยของเชียงใหม่จัดวางสังคมที่เป็นที่รู้จักนะครับ My name is David Morris. I'm a writer and researcher based in London, and I work for a publisher called After All, who's published this book in association with Bard College Center for Curatorial Studies in New York and Asia Art Archive based in Hong Kong. หนังสือเล่มนี้ได้ลงเป็นเล่มตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์After All Books
ซึ่งเบสอยู่ที่ลอนดอนนะครับแล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานพิมพ์ After All กับมหาลัยบาร์ดCollege ที่สหรัฐอเมริกาซึ่งร่วมมือกับคณะ Curatorial Studies ก็คือการศึกษาความเป็นการทำหน้าที่เป็นพันธลักษณ์ครับแล้วก็มีอีกองค์กรหนึ่งชื่อ Asian Art Archive แล้วก็ Asian Art โทษนะครับลืมแล้วก็ Asian Art Archive ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ร่วมในการทำเล่มนี้ขึ้นมาครับ And I think maybe we'll keep the introductions short since we have more time to talk as the event unfolds. Maybe, David, do you want to say a few words to begin? Just to say thank you for coming, and we look forward to talking with you later about the publication and about Chiang Mai's history. สั้นๆครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเราได้ชมการแสดงแล้วก็จะนั่งคุยกันอีกทีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะร่วมสมัยของเชียงใหม่นะครับครับเดี๋ยวการแสดงก็จะเริ่มตรงนี้เลยนะคะเป็นการแสดงที่คุณนฤมลนะคะได้กำกับการแสดงให้เด็กๆมาแสดงเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวลองชมกันก่อนแล้วเดี๋ยวคุณนฤมลอาจจะมาอธิบายให้ฟังสั้นๆหลังจากนี้ค่ะเชิญชมค่ะ Okay, and we'll start with the performance and we'll have a brief talk afterwards. นับแล้วนะ1 2 3 4 5จะหาแล้วนะพี่ปิ่นเป็นทุกคนมาเข้าแถว
เป็นไร แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อสูบโยกไปก็โยกมา นักเรียนนั่งได้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนวิชาศิลปะนะคะ วันนี้ทุกคนจะต้องวาดรูปตามในกระดานตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนไม่เห็นเลยค่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูตามนี้นะคะวาดตามนี้เลยนะคะนักเรียนวาดตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยนะนักเรียนวาดตามนี้เลยนะคะคนไหนไม่เห็นบ้างยกมือค่ะวาดตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยดูไว้โอเคให้นักเรียนวาดภาพเหมือนตามนี้เลยนะคะเอาตามนี้เลยนะน้องทานวาดอะไรไม่เห็นเหมือนข้างในรูปภาพเลยอันนี้สวยอันนี้อะไรเนี่ยไม่ใช่มั้งเดี๋ยวเส้นมันขยือนี่เพิ่มตรงนี้เป็นอันนี้ลงสีนิดนึงนะอันนี้โอเคใช้ได้ใครไม่เห็นอีกบ้างใครอยากดูรูปอีกก็บอกครูนะอยากดูเหรอเอาตามนี้เลยนะคะวาดตามนี้โอเคเสร็จกันหรือยังโอเคนักเรียนทุกคนวางปากกาค่ะวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากเลยนะแต่ไม่เห็นเหมือนในรูปนี้เลยคราวหน้าเอาให้มันดีกว่านี้นะคะหลังจากนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะเราจะท่องสูตรคูณแม่5กันนะคะเริ่มได้ค่ะเดี๋ยวทุกคนหยุดก่อนต้องท่องให้เสียงดังๆฟังชัดแล้วก็ท่องให้เป็นจังหวะด้วยนะคะเอาใหม่เริ่มได้เอาให้ดังกว่านี้วางปากกาได้ครูคะมีสูตรคูณแล้วไม่มีสูตรหารนะคะ นี่มันจะมีได้ยังไงเธอฮะครูเรียนสูตรคูณมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วตั้งแต่ครูอยู่อนุบาลแล้วไม่มีหรอกสูตรหารน่ะ อยากรู้ก็ต้องถามไม่ใช่เหรอคะ นี่ยังจะมาเถียงอีกเดี๋ยวเหอะขอโทษ งั้นท่องอะไรนะ ร้อนจังเลยครู ร้อนอะไรกูไม่เห็นร้อนเลย ร้อนจะตาย ร้อนอะไรร้อน เสื้อมันหนา ฮะ เสื้อมันหนา ว่าไปเรื่อยครูก็ใส่ตั้งแต่ครู ใส่ อยู่อ แล้ว นุบาลแล้วใส่แบบเนี้ย เนี่ยร้อนอ่ะ ฮะอะไรท่องงั้นท่องต่อไปนะเอาแม่สองทุกคนท่อง เอาให้มันดังกว่านี้ ถอดเลยไหมอ่ะถอดเสื้อไหมอ่ะ เธอพูดอะไรกันหยุดทำไมท่องไปต่อไปสิ โอ้ยถอดเลยร้อนสวยไหม
ไมครูเป็น โอเคคุณเป็นนะคุณเป็นเอาแล้วนะจะนับแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าครูจะหาแล้วนะเอาไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะตบมือให้เด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องหนึ่งค่ะเดี๋ยวพี่กบอยากจะพูดอะไรสักนิดหน่อยไหมคะค่ะ ตอนแรกที่คุณส้มชวนนะคะก็คิดว่าจะทำในเรื่องประเด็นอะไรดีเนาะเนื่องจากตอนนี้กบใช้เวลากับนักเรียนค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เลยคิดว่าอยากให้เด็กมีส่วนร่วมแล้วก็เลยคิดถึงเรื่องของการศึกษานะคะแต่ว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยคือถ้าเราทำงานกับเด็กใช่ไหมคะและเราก็บอกให้เด็กทำก็คือมันก็เป็นการผลิตซ้ำการศึกษาแบบเดิมๆที่เราทำดังนั้นก็เลยจะใช้วิธีว่าถามเขาว่าการศึกษาสำหรับเขาคืออะไรแล้วก็ช่วยกัน brainstorm แล้วก็ให้เขาช่วยคิดซีนอะไรต่างๆมาโดยเฉพาะการสร้างสัญลักษณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับการศึกษาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะหรือการศึกษาก็เป็นเรื่องเดียวกันนะคะคือมันกลายเป็นสถาบันไปแล้วเนาะที่มันถูก establish ขึ้นแล้วก็ใครก็เข้าไปแตะต้องไม่ได้มันก็จะมีอำนาจบางอย่างนั่นเองเนี่ยอะไรที่มันเป็น good education หรือเป็นการศึกษาที่พึงประสงค์สำหรับเรานะซึ่งมันก็ยังเป็นการตั้งคำถามอยู่ดีว่าที่ผ่านเนี่ยมาเนี่ยการศึกษามันหมายถึงอะไรสำหรับเรานะคะครับเดี๋ยวreally quickly summarize her remarks. Basically, when they first got the idea to set up this performance, Pinkop was thinking of something that could involve this kind of large number of kids and then bring them together in a single activity, and something that really tackles the idea of what is education, especially in the context of Thailand, where education is all about this sort of reproduction of modes of thinking, thought, and of behaviors. And so how to symbolize all of these kind of things into a sort of really quick performance. And also to kind of show through the performance in some way just to the level to which education in Thailand is very much an institutionalized thing. Very established, I think is the word that's used. And as such is something that's very hard it's quite authoritarian and very hard to touch or to be able to challenge in any real way. จริงๆแล้วการแสดงชุดนี้นี่คิดเมื่อเช้านี่ค่ะเพราะว่าเด็กๆมัวแต่ยุ่งกับเรื่องทำละครหุ่นเงาเพิ่งเสร็จไปเมื่อวานกลางคืนเพราะฉะนั้นเช้าเนี่ยเราเพิ่งจะได้นั่งคิดกันเพราะฉะนั้นก็ต้องยกความดีความชอบให้กับพวกเขานะคะนะคือเนี่ยศิลปินตัวจริง And so she said, this is the real group of artists here who they just sort of came up with the idea for this performance this morning. So really give them the credit for coming up with the idea on their own and for sort of tackling the issues through their own ideas and their own interpretation. คุณค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเสวนากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจัดโต๊ะเลยจัดเก้าอี้แป๊บหนึ่งประมาณ1 นาที Okay, 1 minute while we set up the chairs.
Sure, I can. As David says, I don't think Ajahn Uthit needs any introduction. But we wanted to invite him to speak about Chiang Mai Social Installation, of course, because of his deep involvement and knowledge with it. เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเสวนากันใช่ไหมครับก็ขอเริ่มที่อาจารย์อุทิศครับเป็นผู้มีประสบการณ์กับเชียงใหม่จัดวางสังคมครับเล่าประสบการณ์ครับก่อนที่จะเล่าเรื่องเชียงใหม่จัดวางสังคมจริงก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะเพราะว่าเขาสัมภาษณ์แล้วก็เก็บข้อมูลจากหลายมุมมองอะไรทั้งหลายผมก็คงจะเล่าเขาเรียกว่าภาพกว้างมากกว่าว่าจริงๆแล้วเขาก่อนจะพูดเชียงใหม่จัดวางสังคมผมอยากจะพูดว่าปัจจุบันน่ะเราอยู่ในยุคเสรีนิยมใหม่ซึ่งเป็นประเด็นที่ใหญ่กว่าครอบเราทุกคนในทุกมิติทุกอาชีพจัดวางสังคมก็คือส่วนเล็กๆในคำอธิบายปัญหาสังคมระดับโลกาภิวัตน์เหล่านี้ Before he wants to talk about Chiang Mai social installation, really I'd like to talk about some of the really larger issues that frame, I think, the entire discourse of everything that's been done both in the past and in the present era. And that would really be in the sort of context of neoliberalized globalized world. แน่นอนประเด็นนี้สำคัญสำหรับทุกคนทั่วโลกเพราะว่าเขาเรียกว่างานวิจัยเมื่อ30ปีที่แล้วมันค้นพบว่ามันเกิดอะไรขึ้นคน 1% ที่สามารถครอบครองทรัพยากรความมั่งคั่งของสังคมในสัดส่วนที่เกินครึ่งหนึ่งแล้วก็คน 1% เหล่านั้นครอบนำชี้นำอุดมการณ์ระบบคุณค่าแนวคิดและปฏิบัติการของพลเมืองทั่วโลกได้อย่างไรโดยเฉพาะเทคนิคการควบคุมผ่านสื่อประเภทต่างๆและแน่นอนในศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือในการชี้นำระบบคุณค่าเหล่านั้นผมในทางวิชาการเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการเมืองของการสร้างภาพแทนก็คือเป็นการเมืองของการสร้างสื่อเป็นการเมืองของการสร้างภาพตัวแทนเพื่อที่จะทำให้องค์คาพยพของพลเมืองโลกเนี่ยคิดแล้วก็เดินทางไปที่ใช้ชีวิตที่คล้ายคลึงกันทั้งโลก So again, these are all very big issues. What exactly does neoliberal world mean? Basically, we can. Ajahn Uthit talks about in the last 30 years, where we see really, and as everyone worldwide is very well familiar with now, this sort of rise of the 1%, both in terms of terminology and reality, where you have a very powerful elite, 1% of the world's population controlling well over 50% of the world's resources, and not just in terms of material wealth, but also he says that dominating the ideas, the ideology, the activity, the existence of human life, both in the mental frame and in the material frame. And one important way and one tool that domination is sort of manifested is through media. It's through the politics of representation. And the politics of representation means that the politics of media, politics of shaping thought. And artists and art is one tool of this sort of dominant overarching ideology. แน่นอนเขาเรียกว่าเทคนิคอำนาจในยุคปัจจุบันที่นีโอลิเบรัลสอนคนทั้งโลกก็คือเรื่องของความเป็นรัฐเราจะเห็นว่าความเป็นรัฐปัจจุบันทั่วโลกไม่ได้ออกแบบนโยบายเพื่อคนส่วนใหญ่แต่เพื่อคน 1% ยิ่งเราอยู่ในประเทศไทยเราก็จะยิ่งเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่านโยบายกฎหมายการบังคับกฎหมายเอื้อผู้ปกป้องคน 1% แล้วก็สร้างอุดมการณ์ที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นผู้ประกอบการแล้วก็สร้างลัทธิบูชาการตลาด
แล้วก็ทำให้ความหมายชีวิตและความหมายของสังคมถูกตีราคาเป็นโครงสร้างราคาในระบบตลาดไม่เว้นแม้กระทั่งวงการศิลปะหรือสถาบันศิลปะในโลกปัจจุบันช่วง30 ปีเมื่อสถาบันศิลปะในโลกปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่าแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปเรียบร้อย And so through the techniques of sort of what are the techniques of this sort of neoliberal order, right, that we're living in? The grasp of the authoritarian ideology that sort of dominates our everyday discourse, everyday existence. It's through the form of the state, the state, the nation state, which performs its actions not for the benefit of citizens, but really for the benefit of this sort of 1% controlling order. Policy, law, enforcement, all of these are to maintain this order. And so everything is valued, is materialized, is given a market value. Everything is sort of humans are seen as just sort of mere entrepreneurs or people as part of a larger machination. And of course, within that is the role of the artist, which is in one part of this overarching ideology. เชียงใหม่7 วันสังคมเขาเรียกว่าเกิดขึ้นเมื่อ3 ทศวรรษที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นช่วงพีเรียดกับประเด็นเรื่องของเสรีนิยมใหม่อย่างน่าตกใจแล้วก็แน่นอนเขาเรียกว่าถ้าเกิดเรามองดูเมืองไทยเขาเรียกว่าตื่นตัวกับเรื่องนี้น้อยมากแล้วก็ถ้าเกิดเรามองในแง่ของวงการศิลปะในประเทศไทยเราก็จะเห็นว่าศิลปะในประเทศไทยช่วง30 ปีหรือ40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการรณรงค์เพื่ออุดมการณ์รัฐเกือบทั้งสิ้น And then looking back at and if we look back at this 30-year time period, it's also the time about when Chiang Mai Social Installation took place. And the context of Thailand at the time was this idea of the neoliberal was very new, Thailand was very kind of self-unaware of its role within this sort of newly manifested order of the world. And in his view, Thai artists at that time were very much, what would you say, supporters or almost campaigners of this sort of overarching ideology to support this neoliberal approach to representation. ผมเขาเรียกว่าถูกสร้างมาในเจเนอเรชันเมื่อ30 ปีที่แล้วผมไปเรียนหนังสือในศูนย์กลางอำนาจผมเรียกว่าศูนย์กลางอำนาจของศิลปะร่วมสมัยในประเทศไทยแล้วก็แน่นอนสิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่ผมเรียนแล้วผมก็ไม่พอใจแล้วก็วิจารณ์ทั้งอาจารย์นักศึกษาทั้งสถาบันตั้งแต่ยุคที่ผมเรียนจบจนถึงปัจจุบันว่าทำไมศิลปะในประเทศไทยถึงวนเวียนอยู่กับเรื่องความสวยความงามทำไมศิลปะในประเทศไทยถึงวนเวียนอยู่กับเรื่องของจินตนาการเชิงศาสนาที่ปราศจากข้อเท็จจริงทางสังคมร่วมสมัยทำไมเราคิดแต่เรื่องความเป็นไทยอะไรโดยที่ไม่พยายามเข้าใจโลกแล้วก็พยายามหาตัวตนในทางวัฒนธรรมซ้ำซากทำไงงานศิลปะนามธรรมของไทยถึงกลายเป็นลัทธิกระแสหลักลัทธิเดียวซึ่งถ้าเกิดเราศึกษาประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นว่าศิลปะนามธรรมเป็นแค่หนึ่งในหลายๆอิซึมแต่ทำไมมันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอิซึมกระแสหลักในประเทศไทยได้นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาตั้งแต่ยุคผมเมื่อ30 ปีที่แล้วหลังจากที่เรียนมาแล้วก็มาอยู่เชียงใหม่แล้วก็งงว่าตัวเองกำลังทำอะไรกันอยู่ So coming from his generation, which we can again place a starting point at about 30 years ago,
He starts off by saying that he himself studied at the what he calls the center of the authority of the Thai state, both in terms of the overarching centralized form of Thailand and also in terms of art education and art training. And the things that he saw from then until now, throughout those 30 years, he says that he's been always very critical of, very outspoken about, from then until now. Amongst them, the overarching Thai obsession for art in the Thai context to be overly obsessed with beauty or just manifestations of visual beauty. This sort of emphasis on imagining through the lens of religion, unchanging religious view. This very self-unaware and uncritical and lacking understanding idea of Thainess, and without understanding the outside world, to have a reflexive moment coming back onto what it is to be Thai in comparison to the external. And this leads to this sort of cult of Lati อะไรครับ ก็ที่นามธรรมศิลปะนามธรรม this sort of abstract art. abstract this religion or cultish approach to abstractifying and repetitive repetitions of common forms and common themes over and over without awareness. ซึ่งมันขัดแย้งกับบรรยากาศวิชาการในโลกในช่วงเจเนอเรชันผมช่วง30 ปีที่ผ่านมาคือถ้าเกิดเราอ่านหนังสือในยุคนั้นนะผมก็ยังนั่งแปลกใจว่าโลกในเจเนอเรชันผมเนี่ยงานศิลปะเนี่ยบรรยากาศของงานศิลปะมันเข้าสู่ยุคหลังสมัยใหม่ยุคที่คนพูดถึงความรู้เชิงบูรณาการยุคที่คนพูดถึงงานศิลปะที่มันข้ามศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์อื่นๆยุคที่คนพูดถึงเรื่องของความงามของความคิดในงานศิลปะที่เราเรียกว่า critical thinking หรือความคิดเชิงวิพากษ์ยุคที่งานศิลปะเนี่ยลงไปดูปฏิบัติการชีวิตประจำวันของผู้คนแล้วก็เสนอเรื่องราวที่เป็นประเด็นเล็กๆที่เขาเรียกว่าเป็นเสียงที่มองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นเลยในบรรยากาศโลกศิลปะในประเทศไทยในคนรุ่นผมเมื่อ30 ปีที่ผ่านมา And to sort of continue this critical analysis of the past 30 years of Thai art, and especially in his generation of Thai artists, that there's a disconnect from a lot of critical thinking about art and the role of the artist and the meaning of art that at the time was being very heavily considered and thought through by artists in the foreign context or in other environments. Whereas in Thailand, he sees John Uthit is saying that it's very staid, very stasis. So, for example, you've had in the last 30 years in many art movements, people taking up the idea of art as an interdisciplinary practice, breaking out of the boundaries of the museum or the gallery or the strictly visual representations that we see traditionally. Finding beauty not just purely through visual representation, but also in the abstract, in the idea of people's thoughts, and those thoughts being critical, and that critical approach producing value that's beyond just simple visual beauty, and also finding new subjects and new topics to take on as inspirations or as to express art, the practices of regular people. The practices of the sort of the voiceless, the small, regular citizens who live daily lives and have their own ways of commuting through the world and living, performing their own existences. And he sees all this as critically missing in Thai art, in the Thai context. ก่อนจะเกิดเชียงใหม่เยอะสังคมในช่วงนั้นที่ผมมาอยู่เชียงใหม่นะก็คือผมเป็นคนมีทั้งสัญชาตญาณทำลายและสร้างสรรค์ช่วงแรกๆเนี่ยผมใช้
สัญชาตญาณทำลายผมเกลียดการเมืองของภาพแทนในโลกศิลปะในประเทศไทยแล้วก็ตั้งใจเป็นเด็กเกเรทำอะไรที่มันแย่ที่สุดในนามศิลปะแต่หลังจากที่ทำอยู่ 2-3 ปีบังเอิญเจอกัลยาณมิตรหลายคนเจอเพื่อนเจอเขาเรียกว่าลูกศิษย์เจอที่เขาเรียกว่าอะไรนั่งคุยกันว่าเราควรจะทำอะไรที่เป็นเชิงสร้างสรรค์ดีไหมแทนที่จะไปมุมทำลายเช่นไปทำศิลปะในส้วมอะไรเงี้ยไปทำศิลปะแบบมักง่ายให้คนเกลียดอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ทำมาหรือไปแก้ผ้าในหอศิลป์อะไรให้คนตกใจช็อกว่าสังคมไทยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคืออะไรที่มันชั่วๆแย่ๆเนี่ยผมทำมาพอสมควรแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราจะแทรกแซงการเมืองของภาพแทนในโลกศิลปะสมัยใหม่นะแล้วควรจะหันตัวเองมามุมสร้างสรรค์และช่วงนั้นก็มีกัลยาณมิตรหลายคนที่เข้ามาแล้วก็คุยกันว่าเราควรจะทำประมาณที่ในต่อมาเราเรียกว่าเชียงใหม่7 วันสังคม So turning more to the origins of Chiang Mai Social Installation, Chiang Mai Jadwang Sangkom. Again, this comes back to his coming to Chiang Mai, and he's saying that his personal approach and his personality is one that's always been very critical, and also one that sort of focuses on a sort of urge to destroy and then to create and rebuild. And this sort of like intense hatred or dislike of the politics of art, especially as they existed at the time. And as we can see, it is critical talk now. And so, he sort of says that at that time, he took a very harsh, almost a sort of shock value approach to art practice, or even to the idea of art. Doing things like making this simple, stupid things and calling them art so that regular people would see them and say like, well, to sort of degrade the entire idea of art, for example, or to a farcical approach of putting art into toilets, or taking off your clothes in public spaces, and it's just to shock people, but moving on from there into a mode more of and then also once coming into contact and making networks and then building friendships with other artists, other people, creative people, to move on to something that's more creative, and then to create, and then from there became the first movements to move into the Chiang Mai Social Installation. เชียงใหม่เจริญสังคมเนี่ยมีเขาเรียกว่าหลักการเบื้องหลังประมาณ4ประเด็นนะที่หลังจากที่ทำมาต่อเนื่องแล้วก็เรียนรู้เนี่ยก็ผมก็เห็นว่าเรากำลังทำอะไรกับสังคมมีอยู่4ประเด็นแรกก็คือผมเกลียดเขาว่าศิลปะเขาว่าศิลปินเพราะเขาว่าศิลปินเนี่ยมันค่อนข้างคับแคบและในเทศกาลครั้งนี้เราเสนอคำใหม่คำว่านักวัฒนธรรมเป็นคำที่กว้างแต่ว่าคนที่มีสำนึกสาธารณะและอยากจะแสดงอะไรก็ได้ที่ต้องการบทสนทนากับสังคมเป็นศาสนาก็ได้เป็นคนรักสัตว์ก็ได้เป็นพิธีกรรมในอดีตก็ได้และแน่นอนเป็นงานศิลปะด้วยเพราะผมเชื่อว่าหลังยุคมาเซลดูชองเนี่ยทำไมมนุษย์ยังติดอยู่กับเรื่องของเทคนิคและความเป็นมืออาชีพเขาเรียกว่าหน้าที่ของการพูดกับสาธารณะหรือการรับผิดชอบกับสาธารณะเป็นหน้าที่ของทุกคนนี่คือเป็นประเด็นแรกที่จัดวางสังคมก็เลยเปิดกว้างให้กับทุกคนที่ไม่ใช่แค่ศิลปิน So he talks about going into Chiang Mai Social Installation with really four points that CMSI was really trying to address, and the first is again kind of coming back to his dislike of the term of art, or especially the term artist, his definition of what is an artist, who is an artist, and so he chooses the word nakwanatham, or a culturalist or a cultural practitioner, and then that meaning is much more broad, and then opens the conversation about art and the ability to transfer meaning.
with the basic, so it's no longer such an elite thing, and it broadens the definition of artist greatly. It's no longer this narrow class of humans. Everyone can be everyone is a cultural practitioner. And then coming back and saying that, in this sort of post-Duchamp era, he's confused that why are people, when thinking about art or thinking about making art, why is there still any obsession with technique or methodology? It's time to move past that. ประเด็นที่สองที่เชียงใหม่จุฬาสังคมพยายามจะสร้างแล้วก็แทรกแซงในบรรยากาศโลกศิลปะไทยแล้วก็สากลก็คือเรื่องของนิยามเขาว่าศิลปะก็คือเราเปลี่ยนคำซะเราไม่เรียกเขาว่าศิลปะเราเรียกเขาว่าเป็นcritical media แทนหรือเราเรียกว่าเป็นคำว่ากิจกรรมสร้างสรรค์แทนอะไรเงี้ยเพราะเราอยากจะเปิดความเป็นไปได้ให้กับทุกคนสามารถที่จะเป็นนักวัฒนธรรมเปิดความเป็นไปได้ทั้งมิติเวลาในการแสดงออกก็คือเที่ยงคืนก็ได้ตีสองก็ได้เช้าก็ได้เปิดงานสถานที่ทำไมต้องหอศิลป์อะไรเงี้ยในเมื่อเราอยากจะพูดกับสังคมทำไมเราไม่สร้างไดอะล็อกทางตรงกับสังคมในทุกที่ทุกเวลาก็คือวัดถนนสุสานทุกที่อะไรเงี้ยหรือแน่นอนเปิดกับรูปแบบความเป็นศิลปะอันนี้เปิดอยู่แล้วแล้วก็รวมทั้งการเปิดเนื้อหาความเป็นไปได้ทำไมต้องวนไปวนมากับเรื่องที่สังคมไทยเป็นอยู่นี่คือประเด็นที่สองที่เราพยายามที่จะรณรงค์เพื่อให้เพื่อให้คนเรียนรู้ถึงความหมายของคำว่าศิลปะอีกแบบหนึ่ง Sorry. Okay. And then again, this is very related to the first topic. The second one is again pushing against this predefined concepts again. The first one was taking on and sort of deconstructing the idea of artist. This one is really pushing against the very idea of what defines art. What is the meaning of art? And again, rather than using the word art, Ajahn Uthit prefers to talk about critical media or creative activity, creative practice. And then by reframing the idea or the definition of the terms, you open the possibilities for everyone to join, for everyone to be able to produce quote-unquote art. Everyone can be a creative practitioner. Everyone can be a critical media maker. And then beyond that, just changing the framing again of time, place, of art. Where is art supposed to happen? Why does it have to be a museum? Why does it have to be a gallery? It could be at the temple. It could be at a school. It could be on the road. It could be at a shop. It could be in someone's home. And then by reframing the location of where quote-unquote art is supposed to take place, you open an entirely new dimension of dialogue where different people can come into conversation in different modes and in different ways than they normally act with each other. And for sure, beyond the normal mode of what is usually constructed or posited as this is art. And again, and the same thing with timing, that, you don't have to stick to the hours of a museum or a gallery 9 to 5, or, something can happen at 2 in the morning. You can do it in the early morning, it can happen at night. Again, it's a way of re-engaging the framing of what is art, and by doing that, you re-engage the entire meaning and also the type of people you're drawing. ประเด็นที่3ถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าผมมองว่าปัจจุบันมันมีนิทรรศการเยอะแยะนิทรรศการเบียนนาเล่นิทรรศการนั่นนิทรรศการนี่แล้วก็นิทรรศการเหล่านั้นน่ะก็คัดเฉพาะคนที่เรียนสายตรงด้านศิลปะร่วมสมัยผมเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่าบนสุดของห่วงโซ่ศิลปะร่วมสมัยซึ่งผมไม่ค่อยเห็นด้วยเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าการแสดงออกในสำนึกสาธารณะเนี่ยมันควรจะแสดงออกจากคนทุกคนอย่างมีศักดิ์ศรีเท่ากันเพราะฉะนั้นงานจัดการสังคมเนี่ยผมพยายามจะบอกว่าเรากำลังเปลี่ยนความคาดหวังในการมาดูงานเทศกาลคุณไม่ได้มาดูจีเนียสคนที่ฝึกมาแล้วในโลกศิลปะซึ่งในมุมมองส่วนตัวผมก็เห็นทำอะไรซ้ำซากอะไรเงี้ยเรามาดูความเป็นมนุษย์ที่หลากหลาย
จัดวางสังคมเขาเรียกว่าทำให้เราเห็นว่าผมได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรคนผู้หญิงธรรมดาที่รักเด็กแล้วอยากจะมาโชว์ความรักเด็กเขามาแสดงกับเราไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นศิลปะหรือคนที่เขาฝึกโยคะแล้วเขาอยากจะแชร์ว่าโยคะนี่ดีต่อสุขภาพนะสำหรับคนในวงการศิลปะเราบอกนี่ไม่ใช่ศิลปะแต่สำหรับผมเนี่ยเพียงแค่สำนึกที่คุณอยากจะเสนอต่อสาธารณะในแง่ดีและคุณมาแบ่งปันแค่นี้ก็พอแล้วหรือคุณหมอเขาเรียกมาฉีดยาให้กับนักวัฒนธรรมแต่ไม่ใช่ยาจริงๆนะเป็นครูโค้ดเพื่อบอกว่าไอ้พวกที่ชอบพูดเรื่องในนามความดีในงามวัฒนธรรมแล้วพวกนี้อันตรายสุดต้องฉีดภูมิคุ้มกันให้เขาอะไรเงี้ยตัวอย่างเหล่านี้เราไม่สามารถหาได้ในเบียนนาเล่ทั่วโลกเพราะเบียนนาเล่เป็นระบบปิดสำหรับคนเฉพาะเพื่อผลประโยชน์เฉพาะ And so again, coming from this sort of deconstructive or reframing angle of how to look at what's art, the third issue that he brings up is one that's very contemporary to Thailand right now, is which is about to happen in Bangkok, is this new prevalence of large scale art festivals, biennials, biennales, or whatever form they may come in, triennales, etc. And this sort of opposition to the idea that these events are almost always populated, and who you're going to see there, they're open to those who are self-defined as contemporary artists. You know, I am an artist. And he sort of admits to being part of this process, this sort of like chain. It's kind of everyone roped together in this circle of wrapped around this definition of art, and yet it's trying to push back against it. The point of seeing these things is that you're going to a event that is almost definitely commercially driven, and the forms are usually involve authoritarian actors from the government, and then there is always this sort of what do you call it? This sort of formulation that you're here to see the work of a genius, and these people have something to offer which you're here to appreciate and to take in. And what Ajahn Uthit is saying is that like I don't want to see the geniuses, and the geniuses aren't real. There are no geniuses. What I would like to see is a diversity of human experience, and that's real. And that's part of what informed Chiang Mai Social Installation, and then so that in that framing and in that context, you can have people come in who are, for example, he gives the example of a woman who's a child caregiver, and then they sort of see the beauty and the experience that they in their performing what they do and what defines their existence, or for someone doing yoga. And as someone who does yoga, there's a value and a beauty to that. Or someone who's and this is a even more interesting example, or someone who's a medical doctor. This is again coming into a sort of dangerous confluence with socially defined norms of like, these are really good, quote unquote, appointed by society. These are like really moral. These are good people. These are people of value to our society. And so almost playing with that idea is that, like for example, giving a performance where he injects, something, this sort of giving you immunity to the idea of these self-appointed experts and the good people of society. And so all of this is a way to attack or to reimagine the meaning of art in the context of a festival. ประเด็นสุดท้ายที่เชียงใหม่เจริญสังคมพยายามที่จะเสนอกับสาธารณะก็คือโดยส่วนตัวผมเป็นคนไม่เคยเชื่อสถาบันเพราะว่าผมเรียนจากสถาบันแห่งหนึ่งซึ่งเป็นมาเฟียของประเทศไทยแล้วผมก็รู้ว่าไม่จริงเพราะพอเราสนิทกับอาจารย์กับกรรมการเขาก็จะแนะนำอะไรทั้งหลายมันเป็นกระบวนการความเป็นพวกพ้องเพราะฉะนั้นเชียงใหม่สังคมเนี่ยเราเชื่อว่ากิจกรรมทางวัฒนธรรมมันไม่ควรผ่านสถาบันราชการสถาบันทางการ
และยิ่งสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องเสรีนิยมใหม่ที่เชื่อว่าปัจจุบันสถาบันทุกสถาบันทั้งสังคมมันถูกซื้อได้ผ่านคน 1% เพื่อที่จะวางนโยบายเพื่อประโยชน์ของอุดมการณ์รัฐเพราะฉะนั้นเชียงใหม่จัดสรรสังคมเนี่ยก็เลยเปิดกว้างให้กับทุกคนคุณสามารถที่จะคุณไม่ต้องมาสมัครบางคนไม่เจอผมเลยครับบางคนได้ข่าวแล้วก็แสดงงานผมก็ยังไม่รู้เลยทุกวันนี้แสดงงานจากบางสังคมด้วยแรงหลานก็คือให้เขาเป็นนักพัฒนธรรมที่มีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับสังคมจะผิดจะถูกเป็นฐานะส่วนตัวเขาต้องรับผิดชอบเอง And then finally, the fourth issue that really was at the heart of Chiang Mai Social Installation is this sort of it's rooted in Ajahn Uthit's sort of and for everyone involved in this sort of disbelief or this sort of pushing back against the various institutions that control, frame, and sort of exercise their authority over our existences, especially in Thai society. He talks about, for example, even within the world of art, there's an Silapakon University. There's these institutions of this is art. This is where you learn art in Thailand, and he calls them almost like a mafia, who can sort of controlling this very small fragment of society. And as such, and as someone who's been inside of that inner circle, he doesn't believe in it. I knew the people there. I knew the people who were my fellow students. I knew the instructors. I see the people. Like there's no magic. There's no, there's nothing special there that makes these people have power over us other than what we imagine. And then that's part of this whole overarching trend of this sort of neoliberal ideology that's infected and spread to all the institutions of the Thai state. And in doing so, it makes them all sort of transmitters of state ideology and brings them all on board this sort of like overarching state project of centralizing control and putting everything under the rubric of the Thai state. This is Thailand and you are Thai people. And so CMSI, Chiang Mai Social Installation, this is one part where they tried to push back against this very closed inner circle, institutionalized process by having something very open. And he even talks about in CMSI, there was some people would ask to perform, and he wouldn't even meet them, and they would just, do some type of cultural practice on their own as part of the event, and very open, free form. And in doing so, there's a much more direct connection with society as it really is, as how people really live it. เชียงใหม่จัดสรรสังคมทำอยู่6 ปีต่อเนื่องแล้วก็มันได้พิสูจน์ตัวเองว่าในมุมมองผมก็คือผมล้มเหลวเพราะว่าแล้วก็ผมก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นกระแสเสรีนิยมใหม่ที่เปลี่ยนศิลปินและศิลปินที่ในตำรามักจะบอกว่าคือฝ่ายค้านของอารยธรรมมนุษย์เนี่ยผมไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ผมเห็นแต่ความเป็นผู้ประกอบการนักการตลาดแล้วก็ไหลเวียนมาเพียงแค่ไต่ชั้นเพื่อปลายทางก็คือการได้มาซึ่งอำนาจในสถาบันทางศิลปะหลังจากที่ค้นพบ6 ปีผมก็รู้สึกว่าผมควรจะปิดซะเพราะเนื่องจากว่าหลักการ4 ข้อที่พูดถึงเนี่ยมันก็เป็นแค่หลักการแต่พอปฏิบัติเราคัดง้างกับกระแสเสรีนิยมใหม่ไม่ได้งานศิลปินหรือศิลปะก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆในบรรยากาศของสังคมโลกที่เปลี่ยนไปแล้วก็แน่นอนต้องขอบคุณ After All จากประเทศอังกฤษก็งงว่าเห็นความสำคัญแล้วก็เอามาทำหนังสือก็ไม่รู้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจของ
ความตั้งใจของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ล้มเหลวในระดับนานาชาติแต่อย่างน้อยในมุมมองผมคิดว่าเพียงแค่มนุษย์กล้าตั้งคำถามเพื่อความเปลี่ยนแปลงแค่นี้ก็พอหรือยังสำหรับความเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรี Okay. So to sort of wrap it up, Chiang Mai Social Installation ran for 6 years, and his final assessment of it, very, very straightforward. He sees it as a personal failure, to use his exact words. And why? As Ajahn Uthit says, nothing changed. Those neoliberal trends that at the time they saw infecting or spreading or even are already dominating the discourse and the lives of, you know, you want to call them artists or you want to call them cultural practitioners or just want to call them people, was already there. And in the almost 30 years that have passed, it has not changed, if not increased. And instead, this sort of activity that was imagined as a way to sort of push back against this has almost become a sort of single step in this process of climbing upwards for people who are artists. Climbing upwards to market themselves, climbing to up this chain of value, climbing up to a higher market level. And so in a way, it shows the incredible difficulty. And all this in spite of that Ajahn Uthit sees the role of the artist as a member of the opposition, you know, this sort of opposition that's supporting humanity. And then when we turn away from humanity and the artist turns instead to the market, then there's a sense of failure, or at least a sense of intense disappointment. And so, you know, but really, what can the artist realistically do? You know, they're just one small part of this overall process. If anything can come of this, you know, maybe, and he says that maybe it's in this book. You know, maybe this, and he'd like to really thank, after all, for putting this book together, even this kind of dark assessment. But you do at least have something that can pass on to a next generation of anyone who's interested, to learn the lessons and to see, maybe to get some inspiration, to continue the struggle, to redefine meaning, and also that in the hopes that if people at very, maybe to just reset the expectation, that at very least, if people can just question, if they can just question, you know, the modes that they live in, and the things that they take for granted, and the ways that they exist, then maybe that's one small victory. หลังจากที่ผิดหวังแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอาจารย์มหาลัยแล้วก็คิดว่าคงต้องเปลี่ยนโลกผ่านการศึกษาแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มพิสูจน์แล้วว่าน่าจะล้มเหลวฉากสุดท้ายของชีวิตแล้วก็กลับมาดู3 ทศวรรษจนถึงปัจจุบันในคนรุ่นพวกเราคนรุ่นใหม่ผมถามตัวเองเมื่อ after all มาว่า30 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเปลี่ยนไปอะไรบ้างการเมืองของภาพแทนที่พยายามจะทำลายเพื่อให้มันเกิดความหลากหลายให้เกิดประโยชน์สาธารณะมันดีขึ้นไหมในคนรุ่นพวกเราที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าหนักกว่ายุคผม30 ปีที่แล้วก็คือในยุคปัจจุบันเราจะเห็นการผูกขาดนิยามศิลปะ What is art ก็ยังคนกลุ่มเดิมการผูกขาดเขาเรียกว่าการประกวดหรือโครงการในนามภาครัฐทุกอย่างเทียนาเล่เบนาเล่ก็คนกลุ่มเดิมแล้วเป็นคนที่ไม่ใช่มืออาชีพด้วยนะผมก็งงคนเหล่านี้มาทำหน้าที่นี้ได้อย่างไรสังคมไทยถึงขั้นผมไม่อยากใช้คำว่ายูไม่แคร์เสียงของสาธารณะยูอยากจะเอาใครก็ได้ที่เป็นพวกพ้องยูเนี่ยทำยูไม่แคร์แล้วก็แน่นอนมันผูกขาดลามไปถึงสถาบันทางวัฒนธรรม
ปัจจุบันถ้าเกิดเราอ่านหนังสือยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์อะไรทั้งหลายเนี่ยอาร์ตเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เต็ม100%จนชั้นปกครองควบคุมสถาบันทางสังคมทุกอย่างเบ็ดเสร็จ100%โดยที่ไม่แคร์เสียงของประชาชนเลยซึ่งแน่นอนคนรุ่นใหม่เรารู้ว่าปัจจุบันการเมืองมาถึงยุคขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนการสู้รบกับการเมืองของภาพแทนของการผูกขาดเรื่องของทุนนิยมกับเรื่องของอุดมการณ์รัฐมันยังแข็งแรงเหมือนเดิมแข็งแรงยิ่งขึ้นก็ฝากไว้ด้วยว่าคนรุ่นใหม่เผื่อจะมีไอเดียที่ดีกว่าเชียงใหม่จัดวางสังคมเพราะเชียงใหม่จัดวางตอนนี้มันเป็นแค่เขาเรียกว่าอาคายของความสิ้นหวังของคนรุ่นผมอะไรเงี้ยซึ่งทำไม่สำเร็จอะไรเงี้ยเผื่อรอคนรุ่นใหม่จะมีไอเดียเซอร์ไพรส์ไอเดียที่ดีกว่าทำดีกว่านี้ครับก็คงมีแค่นี้ And so to sort of wrap up, and he talks about, Ajahn Uthit says that, after his sort of disappointment, or this sort of failed ending to the Chiang Mai Social Installation, is when he entered the university and academia. And with the small hope of maybe, perhaps some change can happen through education, perhaps something can happen here. And now the challenge that he talks about the challenge seems quite heavy, because in 30 years from then till now, all the things that they tried to push against in arranging and organizing and performing the Chiang Mai Social Installation have only gotten heavier. The politics of representation, have they improved human life, or have they just made us even more commodities and brought us even further miseries and more alienation? I think a lot of people would answer for the negative. So these forces seem, and then within the Thai context, that there's the state and this sort of monopolist tendency of large corporate interests allied with the state only seems to be getting stronger. And we can even see it now in this what's happening in just tomorrow or the next few days. The Biennale is finally coming, or is here in Thailand, in Bangkok. And then Ajahn Uthit mentions that all of the movers pushing these large-scale festivals and these events to happen, are any of them artists, or any of them interested in using art to better society, or is this an attempt to commodify something to increase revenues and to sort of increase the sort of cultural and soft power of the state in new forms and in new directions? And then he asked the rhetorical question of that if you don't care about these things, you don't care about art, you don't care about the neoliberal trend, you don't care, then if you don't, then what? You don't care what it's about, but it's about people. That's the question that he in the end he wants to put to the sort of new generation of younger artists, both Thai and I guess outside of Thailand, that what perhaps you can succeed where I failed. Or maybe find a new way to try, or find a new approach. And the challenges are tougher, as he said. There's even all these negative trends and all this sort of like commodification and centralization of state control, authority. It's only more powerful and more effective than it was at the time of Chiang Mai Social Installation, from the early 90s to now. The challenge is even greater. So he would like to ask the young generation to, if possible, find some way to take up that challenge and move it forward. Thank you very much. Thank you. Thank you so much, Ajahn Uthit. And
I'm very grateful for your raising these difficult and necessary questions about what it means to try and engage with Chiang Mai Social Installation in the present moment. And I want to return to these questions in a moment, but first a brief couple of housekeeping points, just to say that the book and this event, indeed, very much a product of collective endeavor, and I wanted to express deep gratitude for everyone who's been involved in the book and who's contributed. I see many of them in the crowd here who've contributed their memories and time very generously towards recuperating what Chiang Mai Social Installation meant and means today. And I'm told we're very limited on the number of books, and so I also just wanted to reassure you all that those contributors to the book, we will be sending out copies directly from London. So you don't need to get a copy today. There should be copies all on their way to you already. So we're working on this. And there'll be a copy in the library of Asia Cultural Station, and we'll be posting details of how to get copies. We'll be working this out, and that will be available on the Facebook page. So this is just a point of distribution and making the book available, which is always logistically a little bit complicated. So we will update. โอเคเดี๋ยวขอแปะสั้นๆนะครับก็ก่อนเข้าเนื้อเรื่องที่จะดิสคัสกันนะครับเรื่องเชียงใหม่จัดวางสังคมก็คุยเรื่องดีเทลรายละเอียดของหนังสือก่อนนิดนึงครับก็คืออย่างแรกก็ขอขอบคุณหลายคนที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะที่เป็นส่วนสำคัญในการผลิตหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับหลายคนที่ให้เวลาแล้วก็เล่าเรื่องแล้วก็ความทรงจำเกี่ยวกับงานที่จัดขึ้นมาในยุคนั้นนะหลายคนก็ให้ความร่วมมือดีและเขาอยากขอบคุณมากนะครับในการบันทึกไว้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเชียงใหม่จัดวางสังคมนะครับแล้วก็ได้ทำเป็นเล่มออกมานี้ซึ่งจะมีอยู่เล่มหนึ่งวางไว้ที่ Asia Culture Station ที่นิมานฮะก็สามารถเข้าไปอ่านชมดูได้นะครับแล้วก็ส่วนที่จะวางขายนะครับดีเทลก็ติดตามจาก Facebook แล้วก็ it's going to be available for the details of availability of the book We'll post details on the Facebook. ก็ติดตาม Facebook นะครับตอนนี้หมดแล้วครับก็เดี๋ยวก็จะมีอีกรอบนึงมาก็ติดตามเฟซแล้วกันครับผม And also an enormous thank you to Patsom and to everyone at Chiang Mai Art Conversation for their collaboration on this event. We really would be lost without you, so thank you so very much. แล้วก็ขอบคุณคุณส้มแล้วก็ทีม ACS แล้วก็ Chiang Mai Art Conversation ด้วยนะครับที่ทำให้เกิดงานในวันนี้นะครับ So I wanted to pick up in reference to what Ajahn Uthit was talking about the personal failure, collective failure of Chiang Mai Social Installation. And I guess my question I would ask you is, I mean, it's notable that there is this enormous amount of attention given to these events that happened rather spontaneously and with very variable degrees of planning. And yet, as you put it in the book somewhere, it's become this kind of strange attractor for younger generations of artists and certainly for institutions like the publisher I work for being one example, but many others. So how do we make sense of this strange attraction of Chiang Mai Social Installation? ก็เปิดประเด็นที่อาจารย์อุทิศพูดถึงว่าความจะเรียกว่าความเฟลความล้มเหลวของในที่สุดของเชียงใหม่จัดวางสังคมนะฮะคุณเดวิดบอกว่าทางที่อาจารย์จะเรียกมันว่าเป็นการล้มเหลวก็เป็นการผิดพลาดหรือเฟลอะไรก็ว่าไปในตอนนั้นต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้ก็พ
เป็นงานที่ยังดึงดูดความสนใจจากผู้คนเยอะพอสมควรแม้ว่าจะผ่านมาเป็น 25-30 ปีแล้วก็ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจเฉพาะตัวมันเองที่ไม่ได้เป็นอเจนดาที่ถูกใครผลักดันเพื่อที่จะเกิดกระแสแบบว่ามันค่อนข้างจะขึ้นมาจากเสียงหรือความสนใจของคนกันเองมากกว่านะครับก็น่าสนใจจุดนี้ทำไมถึงยังมีเสน่ห์หรือยังมีความน่าสนใจสำหรับรุ่นใหม่ทั้งศิลปินหรือคนที่สนใจประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่นะครับ Thank you everyone for coming to help us to launch this publication. I'm very happy to be back in Chiang Mai. I'll answer in two parts. I guess the first thing I would like to say comes back to something that Ajahn Uthit has said. I don't agree with Ajahn Uthit that it's a failure. Although I think if the question is did art succeed in changing the world, I think we would have to say no. I think that the world, especially recently, Thailand is a good example of how the world has not improved. And I think that the world generally has not improved, so art has failed in that respect. But I think there's another dimension, which is has art changed art? And that maybe is not so self-obsessed as it sounds. Has the experience of artists and the possibilities for artists, have these things changed? Yes, I think they have. One of the things that attracted me to Chiang Mai Social Installation as an object of study is precisely the mysterious force that Chiang Mai Social Installation had over a younger generation of artists of my own generation, in fact. When I moved to Thailand and got to know some artists, everybody talked about this series of festivals. Everybody had something to say about these events, even if they weren't present at the events. It meant something to younger artists, and I wanted to find out what that was. โอเคก็คุณเดวิดก็พูดถึงก็ขอไม่เห็นด้วยกับการวินิจฉัยของอาจารย์นะครับว่าเป็นการล้มเหลวครับแต่ต้องยอมรับว่าคือคุณเดวิดพูดถึงว่าศิลปะได้เปลี่ยนโลกไหมก็ไม่ได้เปลี่ยนโลกยังแข็งแกร่งกว่าที่ศิลปะที่จะสามารถเปลี่ยนโลกได้แต่ก็มองแง่หนึ่งก็เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นที่ไม่ได้สำคัญถามว่าโลกเปลี่ยนไหมประเทศไทยมันเปลี่ยนไหมหลังจากที่มีเชียงใหม่จัดสังคมเกิดขึ้นมาไหมก็ไม่ได้เปลี่ยนแต่ไม่ได้หมายความว่าศิลปะมันล้มเหลวมันอาจจะต้องเปลี่ยนคำถามเป็นว่าศิลปะได้เปลี่ยนตัวศิลปะของมันเองไหม Did art change art ประมาณนี้คือถึงแม้ว่าจะแบบดูมันจะแบบเป็นคำถามที่หลงในตัวเองมากไปหน่อย แต่ก็ในการกระทำศิลปะนี้มันได้เปลี่ยนหรือได้เป็นความหมายของคำว่าศิลปะหรือได้เปลี่ยนที่ควรจะนิยามครับสิ่งที่เรียกว่าศิลปะหรือเปล่าก็ตรงนี้อาจจะได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งต้องอยู่ที่เราจะมองแล้วก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญที่เดวิดพูดถึงก็คือในหลังจากที่เกิดงานอย่างเชียงใหม่จัดวางสังคมหรือยุคนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่ความเป็นไปได้หรือโอกาสหรือประสบการณ์ที่คนที่ทำงานเป็นนักวัฒนธรรมหรือเรียกว่าตัวเองว่าศิลปินเขาได้มีจุดนี้มากขึ้นมากกว่าเดิมไหมคุณเดวิดก็ถามแล้วก็น่าจะใช่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาต้องยอมรับว่าตัวเขาเองก็คือเป็นคนที่
มีประสบการณ์กับประเทศไทยยาวนานหลายปีพอสมควรแล้วก็ตั้งแต่มาเมืองไทยแรกๆเลยเชียงใหม่ Social Installation เป็นคำที่เขาจะได้ยินลอยๆจากปากคนหลายคนจนกระทั่งมันดูแบบมีมิส t ตอรี่ดูมีเสน่ห์ของตัวมันเองที่แบบว่าเป็นจุดสำคัญในประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ในวงการศิลปะในวงการศิลปินซึ่งแค่มี power ตรงนี้มันมีพลังที่จะสามารถทำให้คนที่แม้เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในงานหรือไม่ได้แสดงหรือไม่ได้แบบเป็นผู้ชมแต่ก็แค่ได้ยินเขาเล่ากันมาว่ามันเคยมีงานแบบนี้ในเชียงใหม่จัดขึ้นแบบนี้โดยมีอุดมการณ์และมีรูปแบบที่ฉีกแนวมากเลยตามนี้ทำให้เขาเชื่อว่าเป็นงานที่มีพลังและก็มีความสำคัญของมันเองในอีกความหมายหนึ่งนะฮะ So what did Chiang Mai Social Installation change? It widened the range of possibilities of what artists could do and how and with whom. This is a real change. If we can accept that that's a change, I think we should only accept that that's a change, that art changed something. If we also accept that is for better and for worse, right? It means that sometimes artists will use that range, that new range of possibilities for bad purposes, maybe. I think we have to take the good with the bad. Another thing it changed was maybe not conscious for the artists at the time, for the organizers of these festivals. It changed the relationship between art scenes in different countries. One of the things that was interesting to me about Chiang Mai Social Installation was the presence in the festivals of artists from outside of Thailand. Why were they there? Where did they come from? Who were they? And particularly, on what grounds were they sharing or compatible or making friends or interested in one another? Why were they interested in one another? Now, in the art world, there is a tremendous circulation of artists in the region of Asia or Southeast Asia in particular that wasn't really there before. In the 1990s, that was not the case, that artists would appear in multiple platforms, in multiple Southeast Asian cities, all sometimes within a single month. Right? I see people crossing paths at events much more frequently, much more regularly. This has changed. Again, for better or for worse, I don't know. But this is very different. But one, for me, concrete effect of this is that it will change the way that we tell the story of art. And for me, it's changed the story of art quite significantly. Now, for example, we won't necessarily always tell the story of art as a national story. Right? Art is intensely global circulation. And we need to find ways of telling that story that is not simply confined to a national context. So Chiang Mai Social Installation might have helped in that way too. แล้วก็คุณเดวิดก็พูดถึงจุดที่งานอย่างเชียงใหม่ Social Installation เชียงใหม่จัดวางสังคมได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกแง่หนึ่งก็คือความเป็นไปได้หรือโอกาสสำหรับศิลปินในแง่ต่างๆว่าใครคือศิลปินและศิลปินทำงานอะไรแล้วทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าศิลปะหรือจะเรียกว่าเป็นศิลปินซึ่งในระหว่างหลายปีที่จัดไอเชียงใหม่ Social Installation ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการที่จะเล่นหรือจะท้าทายและพยายามนิยามใหม่จุดนี้ตรงนี้คุณดีเป็นเชื่อว่ามันส่งผลต่อยุคปัจจุบัน
สำหรับคนที่ทำงานแล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินหรือจะเรียกว่าตัวเองว่าเป็นculturalist ก็ได้แต่คนที่ทำงานในด้านนี้ก็คนเดียวไปเชื่อว่ามีโอกาสแล้วก็มีความเป็นไปได้ในการในแนวทางที่จะทำงานกับประกอบอาชีพให้กับตัวเองกว้างขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายก็เป็นไปได้มันขึ้นอยู่กับเจตนาแล้วก็ process แล้วก็การทำงานของศิลปินแต่ละคนนะฮะแต่ในแง่ที่มีโอกาสมากกว่าเดิมไหมคุณเดวิดเชื่อว่ามีแน่นอนครับแต่ก็ในเมื่อเรามีโอกาสใหม่หรือมีความเป็นไปได้ใหม่เนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนว่าจะเอาไปทำกับเรื่องที่ดีหรือก็เรื่องจะก่อเรื่องที่ไม่ดีมันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับอีกอย่างที่เขาเชื่อว่าเชียงใหม่จัดวางสังคมได้ส่งผลต่อยุคปัจจุบันก็คือในแง่การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างในภายในวงการศิลปินกันเองโดยเฉพาะศิลปินในSoutheast Asia ในละแวกประเทศหมู่อาเซียนหรือเอเชียอาคเนย์เอเชียตะวันตกออกเฉียงใต้ครับซึ่งตรงเนี้ยคุณที่ไปเชื่อว่าอย่างยุคนั้นเชียงใหม่จัดวางสังคมเป็นงานที่มีศิลปินร่วมจากประเทศต่างๆค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ยิ่งสำหรับยุคนั้นที่ยังไม่มีเน็ตแล้วก็ไม่มีพวกโลคอสบินไปมาแบบในราคาถูกๆเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเขาทำยังไงถึงให้คนให้ความร่วมมือจากประเทศอื่นได้เยอะขนาดนี้แล้วระหว่างที่เขาทำงานร่วมกันเนี่ยเขาศิลปินจากที่อื่นเขาเป็นใครเขามาจากไหนแล้วเขามาทำอะไรแล้วระหว่างที่เขาทำที่นี่เขาได้สร้างความสัมพันธ์ได้รู้จักกับคนในประเทศไทยใครบ้างซึ่งมันทำให้เห็นว่ามันต้องมีประเด็นหรือจุดที่พวกนี้เขาร่วมกันได้จุดยืนที่มีมุมมองหรือมีแนวทางที่คล้ายกันแล้วก็ร่วมแนวกันได้ซึ่งอันนี้คุณเดวิดก็เชื่อว่าเป็นสิ่งใหม่พอสมควรแล้วคือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเทรนด์หรือเป็นprocess ในการทำงานของศิลปินที่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วแต่ในยุคนั้นก็ค่อนข้างใหม่มากแล้วก็ยิ่งเกิดขึ้นโดยที่ศิลปินเข้าหากันเองโดยที่ไม่ผ่านรัฐหรือผ่านองค์กรใหญ่โตก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากเลยในความคิดของเขาครับแล้วก็ส่งผลต่อยุคปัจจุบันยิ่งเฉพาะใน Southeast Asia ก็จะเห็นว่าตอนนี้เวลาไปงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศสิงคโปร์เวียดนามไทยมันก็จะเห็นคนจากเหล่านี้ที่เริ่มจะเป็นศิลปินที่จะเรียกว่าอะไรดีวะไร้เขตแดนหรือไร้ขอบเขตของประเทศชาติแล้วเริ่มจะเป็นศิลปินในระดับโลกไม่ใช่ศิลปินไทยอย่างเดียวแล้วและกลับมาประเด็นที่เดวิดพูดถึงตอนต้นๆแรกๆว่าอันนี้คือมันจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวศิลปินนั่นเองครับก็คือก็จะเอาจุดนี้เพื่อที่จะทำการตลาดแล้วก็ขายเพิ่มมูลค่าของงานของตัวเองโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยประเด็นอะไรต่างๆสังคมหรือจะแบบอย่างที่อาจารย์อุทิศพูดถึงว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านมนุษย์หรือไม่มันก็แล้วแต่คนนะครับแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นแน่นอนครับ So I think this regionalization, the becoming region of Southeast Asian art is one reason that there is a lot of interest in events like Chiang Mai Social Installation now. And this explains, I think, the interest of organizations like the Asia Culture Center in Gwangju, the National Art Center Tokyo and Mori Art Museum, which together ran a very large exhibition called Sun Shower last year, and other groups, including Asia Art Archive, one of the co-publishers of the book,
many other groups. I think this is one of the things that is very appealing and exciting, is to tell a transnational history of contemporary art. Another one that I think should be mentioned is the crossing of art forms and disciplines that was very much a part of Chiang Mai Social Installation, and which Ajahn Uthit has underscored today as well. The idea that you did not have to have be an expert professor in a certain technical form in order to make significant art or to have a cultural experience. You didn't have to be an expert. This is something that I think belongs very comfortably to Southeast Asian cultures and their history. In fact, that you can try different forms. You can try to use different forms and materials to make culture. In all of Southeast Asia, at different times, in different countries, art has lost this. Art forgot to be multidisciplinary. And the reasons are usually because of the state, right? Because when the nation becomes interested in art, that's usually the first thing that kills creativity, right? What happens is you make it a bureaucracy, you have a department of this, a department of that, a department of the other, and they all fight each other for money, and they all bitch about each other and say horrible things about each other. And this is what government is in Southeast Asia, right? And if you look at the national art schools across Southeast Asia, more or less that's the form that you have. And this had the effect of separating the creative faculties of individuals, so that a painter only knows how to paint and maybe can't even read. And a poet is very good at language but has no ability to draw, right, etc., etc. And I think one of the things that's very striking about Chiang Mai Social Installation is that artists used the means, often they used the means that they could find cheaply and easily, and they used means in which sometimes they had no special training. This, of course, became very normal in global contemporary art. This became a norm of contemporary art, that you didn't have to be an expert. You could always get someone else to do it for you. That doesn't make it less of an artwork, right? So this became kind of normal, and I think, again, in the initiatives now to historicize contemporary art, to give contemporary art a history, this multidisciplinary dimension also makes Chiang Mai Social Installation look very interesting. ก็คุณเดวิดก็พูดถึงประเด็นที่การเกิดregionalization ก็คืองานอย่างเชียงใหม่จัดวางสังคมอย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนแล้วก็การแลกเปลี่ยนระหว่างศิลปินภายในวงการศิลปินในประเทศต่างๆในละแวกเซาท์อีสต์เอเชียซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเห็นผลตอนที่มีอย่างงานระดับใหญ่ๆอย่างเช่นที่กวางโจวที่ประเทศเกาหลีหรือจาก National Art Center ที่โตเกียวหรือ Mori Art Center ซึ่งอยู่โตเกียวญี่ปุ่นเหมือนกันที่เขาให้ความสนใจกับงานของศิลปินจากประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ก็ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ยังมีการคิวเรตคัดงานแล้วก็จัดงานขึ้นมาโดยเฉพาะอาร์ตจากละแวกนี้ซึ่งคุณเดียไปเชื่อว่าอันนี้แน่นอนอันนี้คือเกิดจากในอดีตมีงานอย่างเชียงใหม่จัดวางสังคมเขาปูพื้นให้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงที่ศิลปะในละแวกนี้มันเกิดความเป็นtransnational หรือข้ามชาติแบบนี้มันก็เกิดในมุม creative หรือในมุมในการที่จะสร้างความคิดหรือศิลปะใหม่ๆก็มันแน่นอนอยู่แล้วว่าเกิดจากจุดนี้ด้วยนะครับมันก็ส่งผลดี
ในมุมนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่คุณเดวิดก็พูดถึงที่งานเชียงใหม่จัดวางสังคมในยุคนั้นได้ค่อนข้างจะเป็นผู้บุกเบิกก็ในแง่การจัดงานขึ้นมาที่มีการข้ามศาสตร์ในหลายๆด้านไม่ได้เป็นงานที่อย่างแน่นอนอยู่แล้วไม่ได้เป็นงานที่จะโชว์เฉพาะศิลปะที่ทำด้วยมือของศิลปินค่อนข้างจะแอนตี้จุดนี้ด้วยซ้ำซึ่งเป็นกระแสที่ในโลกของศิลปะและศิลปินในยุคนี้ก็ทุกคนก็เป็นกระแสที่ทุกคนก็ยอมรับแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางก็เป็น approach เป็นกระบวนการเป็น process ในการทำอาร์ตที่จะเกิดผลแล้วก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ creative thinking ใหม่เยอะแล้วก็ถือก็คุณเดวิดก็เห็นว่าที่เนี่ยทำกันก่อนเขาหลายปีด้วยซ้ำแล้วก็คุณเกย์เป็นเชื่อว่าในหลายด้านในการจัดงานเชียงใหม่จัดวางสังคมขึ้นมาในยุคนั้นโดยงบประมาณที่มีข้อจำกัดที่มีอันน้อยนิดแล้วบางคนหรือหลายคนในการจัดงานอะไรของเขาขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เป็นช่างที่มีความรู้เฉพาะทางในการจัดงานของเขาขึ้นมาแต่เขากล้าที่จะลงมือทำด้วยข้อจำกัดว่ามีงบน้อยมากแต่ก็ยังสามารถที่จัดเป็นงานขึ้นมาได้แล้วงานที่มีค่าในแง่ต่างๆซึ่งตรงเนี้ยคุณเดวิดเห็นว่าอันนี้คือตรงกันข้ามกับอำนาจรัฐเลยที่อำนาจรัฐพยายามจะแบบบอกเราว่าคุณเป็นศิลปินคุณต้องมีความรู้เฉพาะด้านคุณก็ต้องทำงานเฉพาะด้านนี้แล้วคุณก็ต้องทำงานของคุณโดยผ่านเทคนิคอย่างที่กำหนดไว้ซึ่งในการที่จะมีงานอย่างที่ดูค่อนข้าง DIY แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการเป็นการต่อสู้กับจุดนี้พอสมควรแล้วก็ถ้าเราจะมองในแง่วัฒนธรรมพื้นบ้านดั้งเดิมของประเทศหลายประเทศในละแวกนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สอดคล้องกับความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำงานกันแบบนี้แหละคนชาวบ้านเวลาเขาทำอะไรก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้มากนักไม่ได้เรียนสูงแล้วก็เงินงบประมาณอะไรของเขาไม่ได้มีมากแน่นอนอยู่แล้วแต่เขาทำงานเขาสร้างสิ่งที่เขาจะใช้ในชีวิตของเขาขึ้นมาได้แล้วก็คือผมได้ไปเชื่อว่าในการทำศิลปะแบบเนี้ยมันไปด้วยกันได้แล้วก็มันอยู่บนกระแสหลักๆของวัฒนธรรมของชาวบ้านในประเทศต่างๆในแถวนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วในการทำแบบนี้มันก็เป็นการผลักดันกับอำนาจรัฐในอีกแง่หนึ่งเหมือนกันผลักดันกับคืนกับกระแสที่จะบังคับให้คนไปเรียนในมหาลัยหรือสถาบันต่างๆที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตศิลปินออกมาซึ่งในการที่จะผ่านกระบวนการของภาครัฐเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันจะเป็นสิ่งที่จะดับหรือฆ่าความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นมาในความคิดของคนอยู่แล้วการที่จะแบบว่าต้องยอมก้มหน้าเพื่อที่จะเข้ากับระบบในแง่ต่างๆงบประมาณผ่านการขออนุญาตต้องผ่านสำนักงานหรือฝ่ายอะไรกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะฆ่าจุดที่เป็นครีเอทีฟของคนก็ซึ่งกับในการที่ในหลาย process ที่เกิดขึ้นมาในการจัดChiang Mai Social Installation ขึ้นมาก็เห็นว่าเป็น practice ที่จะ push คืนกับจุดนี้ของรัฐครับ And if I may speak from along similar lines from the perspective that I have, or from where I'm coming from in terms of the collective interests of After All and the research that I'm engaged with there, I think also what was truly remarkable to us
in looking at Chiang Mai Social Installation was its resonance for a set of concerns which we bracket under the heading exhibition history, which focuses on moments of publicness for art. So, broadly speaking, we would art is not an individual thing. It's not a kind of it's not a thing produced by curators or by artists in an individual solo way. It's more about art comes alive when it meets a public or enters a wider conversation. That's what produces what we recognize as art, is this kind of broader context, which is what the exhibition histories project is kind of engaged with. And so Chiang Mai Social Installation really seemed to understand this on a very deep level from the get-go. You know, this was its kind of part of its founding ethos, was that it was about a conversation which emerged from an educational context to a certain extent, but it was always about the kind of renegotiation of the parameters of art in a very, very public and dialogical way. And I think the recognition of these concerns in a Thai context was really remarkable to us, and within the kind of international art conversation within which we operate, it was something that most people would know little, if not anything about. And we felt it was important to bring this into a perhaps wider conversation and give it more recognition for that, give it the credit it deserves for that kind of insight. คุณเดวิดมอริสจากสำนักพิมพ์ After All นะครับก็พูดถึงทำไมถึงเลือกประเด็นหรือเลือกประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่จัดวางสังคมเพื่อที่จะบันทึกไว้เป็นอาร์ไคฟ์เป็นประวัติศาสตร์บันทึกไว้เป็นชิ้นหนึ่งของ history นะครับก็สำนักพิมพ์ After All ก็สนใจในด้านexhibition history หรือประวัติศาสตร์ของการจัดนิทรรศการต่างๆอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะในการที่จะจัดงานนิทรรศการในนี้ขึ้นมามันจะเป็นจุดที่จะเห็นว่ามีการเป็นการเชื่อมโยงหรือทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างคนทั่วไปชาวบ้านกับสิ่งที่เราจะเรียกว่าศิลปะแล้วก็หมู่คนที่จะเรียกว่าศิลปินซึ่งเขาเชื่อว่าศิลปะมันไม่ได้เป็นงานที่ขึ้นอยู่กับคนหนึ่งคนเดียวดายเลยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดในเมื่อสังคมสัมผัสได้แล้วก็เปิดอยู่บนเวทีสาธารณะสามารถทุกคนก็สามารถเข้ามาชมสัมผัสแล้วก็พูดคุยได้นั่นแหละคือศิลปะจะมีชีวิตในเมื่อเปิดเป็นอยู่บนเวทีสาธารณะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาเห็นว่างานเชียงใหม่จัดวางสังคมที่เกิดขึ้นมาในเมื่อ25-30 ปีที่แล้วมันเป็นงานที่เข้าใจจุดนี้อย่างดีมากแล้วดำเนินการโดยมีหลักการหรือมีอุดมการณ์ที่ใช่เลยที่แบบว่าการทำให้ศิลปะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านคนธรรมดาคนประชาชนทั่วไปสัมผัสได้เข้ามาengage กับมันได้แล้วก็สามารถที่จะเอาประเด็นต่างๆที่เห็นในงานนั้นเอาไปคุยกันเองแล้วก็คุยกับตัวศิลปินได้ด้วยตรงนี้แหละที่เขาเห็นว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากแล้วก็อยากจะทำอาร์ไคฟ์อยากจะแบบบันทึกไว้เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ยิ่งในเมื่อที่คนหลายคนถ้าเราดูจากคอนเทกต์หรือบริบทของประเทศไทยหรือวงการศิลปะของไทยเนี่ยเป็นงานที่คน
ส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินไม่มีความรู้แล้วก็ยิ่งมีความสำคัญในจุดนี้แหละที่จะเผยแพร่ให้เขาเห็นว่าเคยมีจุดนี้ในศิลปะไทยมาก่อน And in reference to that, I wanted to return to the. It's striking, and it was something that you brought up also, Ajahn Uthit, about the coincidence of the re-emergence of Chiang Mai Social Installation at this moment, you know, of the first Biennale in Thailand, for example. Is that am I right in saying that? The first Biennale exhibition in Thailand, and of course, Chiang Mai Social Installation is gathering momentum, kind of slightly before, but almost at the same time as a very rapid expansion of the kind of Biennale sphere within Southeast Asia and Asia. And with a kind of interesting mirroring of energies. So there's a certain rapidity and speed and a kind of social ambience which is shared by these projects running in parallel, but in, you know, one with highly elaborate kind of institutional infrastructure, and Chiang Mai Social Installation, quite the contrary, really running on generosity and favors and friendships and very shoestring budgets. And it was striking. We had a conversation over lunch, and it struck me that, in a way, the generation of the 90s, the institutional generation of the 90s, the people who grew up and are now heading these large biennales, never really moved on. So there is the kind of disjunction between the level of infrastructure and the level of kind of unpaid and person-to-person and in-kind labour that's going on there, which, you know, is probably not very sustainable, but may point towards a kind of shift in that institutional landscape to point to a more optimistic, perhaps, future for these kind of mega festivals. But I was going to, once this is translated, I wanted to pose the question to you, David, who's just come through this process of what strikes you about this consonance of the current moment of Biennale exhibitions in relation to CMSI. ครับแล้วก็คุณเดวิดก็พูดถึงที่อาจารย์อุทิศตอนที่พูดถึงว่า ปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่ประเทศไทยก็เข้าสู่โหมดจัดงานเทศกาลศิลปะlarge scale ใหญ่โตอย่างบางกอก Biennale ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในหลายปัจจัยที่ทำให้คนกลับมามองและกลับมาสนใจงานที่เคยมีในอดีตอย่างเชียงใหม่จัดวางสังคมนี้นะฮะเชื่อว่าใช่เลยแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับเรามองงานที่กำลังจะจัดขึ้นมาในกรุงเทพเหมือนเป็นการมองงานเชียงใหม่จัดวางสังคมสะท้อนในกระจกว่ามันมีจุดหลายอย่างภาพมันดูคล้ายแต่มันกลับด้านในเมื่อ 25-30 ปีที่แล้วที่จัดเชียงใหม่จัดวางสังคมขึ้นมามันจัดด้วยงบประมาณอันน้อยนิดส่วนใหญ่ก็พึ่งเพื่อนพึ่งมิตรภาพพึ่งความสัมพันธ์ส่วนตัวที่มีระหว่างคนแต่ละคนกันแล้วก็จัดกันแบบอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้ก็ไม่มีใครเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่มีใครเป็นเอ็กซ์เพิร์ทแต่ก็ลงมือทำกันเถอะเทียบกับที่กำลังจะจัดขึ้นมาที่กรุงเทพมีงบประมาณใหญ่โตทำด้วยคำสั่งของรัฐแล้วก็องค์กรใหญ่โตต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วแสวงหาผลประโยชน์กันแน่นอนนะครับก็เป็นจุดที่จะเห็นมีฟอร์มว่าคล้ายคลึงกันแต่เหมือนกับด้านกันตรงนี้นะฮะแล้วก็มีคำถามตั้งให้กับคุณเดวิดเทอีกคนหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าว่าที่ตอนนี้ทำไมถึงคนกลับมามองร่องรอยตรงนี้ในประวัติศาสตร์
ของศิลปะไทยบังเอิญหรือไม่บังเอิญที่จะสนใจกันมากนักในยุคที่กำลังจะจัดงานใหญ่โตเบียนนาเล่ขึ้นมาที่กรุงเทพหรือเปล่า The conversation we had earlier was about the resemblance between these organizations. I've just come from opening a show at the Biennale in Gwangju in Korea. The Biennale in Gwangju started in '95, which is the year of the third CMSI. So these are historically these are contemporaneous platforms. Two things are immediately obvious about the similarities. One is that they start to become historically self-conscious at the same time. The reason I was invited to Gwangju was to make a project about the history of the Gwangju Biennale, right? And it's in the midst of this historicizing of Southeast Asian 1990s contemporary art. I think the cycle or the lifespan at which an organization understands itself as historically significant in some way, instead of just living day to day, looking for the next opportunity, making the next edition of a show or whatever, but actually to start looking back. And of course, biennales are not known for looking back. Biennales are really almost always about now. So I think that biennale shares with artist-run initiatives or artist-run spaces this sort of rhythm. Around about 20 years old, you start to think of yourself as history. The second thing that's very obvious is that even though biennales seem to be very big institutions, they seem to be very rich. They attract a lot of funding, often from governments, often from companies. Nevertheless, biennales are usually not actually very rich. Certainly, most of the money that comes together in a biennale is not spent on artists. I would think a very small, I don't know the numbers, but I would think a very small proportion of most biennale budgets go to artists actually. Biennales are institutional forms. They're big. They have lots of people working for them. You need a big army of staff to run and manage the venues. You need an army of people to produce and install exhibitions. You need an army of people to work the PR and the social media, etc., etc. They're very large organizations. And I think, in a sense, the experience of making biennales for many artists in many places is still pretty similar to making artist-run shows or making shows in artist-run organizations. That is, you don't have the money you need. You have to be resourceful and find resources from other places. You probably don't have the staff you need. Most biennales are like this. You don't have good staff. You have to fight for good staff, and if you can't, then you have to DIY. A lot of biennales are made very DIY. And I think that this also maybe explains the relationship a little bit between the artist-run initiatives like Chiang Mai Social Installation, which were entirely DIY, and some of the even quite large institutional forms that we see on the landscape now. I can't speak about Thailand's biennales. I would add for the record that you're not a biennale until you've done 2 editions. There are 3 biennials, right? 3 biennials in Thailand, so-called biennials in Thailand this year. We'll see. But the other thing to say about them is, I'm sure that the resources that they attract, the money that they attract, is spent on a lot of things other than art. I think you can be sure of that. So maybe in an economic sense there is some
resemblance or some family resemblance between them. โอเคคุณเดวิดเทก็พูดถึงความเหมือนหรือความเปรียบเสมือนหรือจุดที่มีความคล้ายระหว่างงานเชียงใหม่ Social Installation เชียงใหม่จัดวางสังคมกับคือการที่คนมันจะให้ความสนใจกับงานที่เกิดขึ้นมาในอดีตของเชียงใหม่เนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นตามวงจรชีวิตของงานที่มีต่อเนื่องหลายปีเช่นที่เขาพูดถึงงานบีเอนนาเล่ที่เขาเพิ่งไปมาที่เมืองกวางโจวที่เกาหลีนะฮะเมื่อเป็นงานที่จัดขึ้นมาครั้งแรกในปีคศ1995ก็ถือว่าเป็นคู่ขนานเกิดอยู่ในยุคเดียวกับเชียงใหม่ Social Installation นั่นแหละครับแล้วงานที่นู่นเชิญชวนเขามาเพื่อที่จะบันทึกประวัติศาสตร์ของงานเขาอยากจะให้เขาเป็น historian งานกวางโจว20กว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเรามองในจุดนี้ก็มันถึงเวลาแล้วที่ใครสักคนหรือคนหลายคนก็จะให้ความสนใจกับร่องรอยหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 25-30 ปีที่แล้วในเชียงใหม่นี่แหละแล้วอย่างที่คุยกันวันนี้ก็แน่นอนว่าเห็นที่มีความเชื่อมโยงหรือส่งผลต่องานหรือการทำงานของศิลปินหลายคนในปัจจุบันด้วยครับก็เป็นเรื่องธรรมดาที่งานแบบนี้ที่ผ่านมาสัก20กว่าปีแล้วมันจะเริ่มตระหนักถึงความสำคัญหรือจุดยืนหรือความสำคัญของตัวเองเชิงประวัติศาสตร์นั่นแหละถึงเริ่มมีแบบนี้เกิดขึ้นมาไม่ใช่แค่เชียงใหม่จัดวางสังคมก็กวางโจวก็มีที่อื่นก็มีนะครับแล้วก็เขาอยากจะขอแบบตอบโต้นิดหน่อยกับประเด็นที่เราจะมองงานบีเอนนาเล่อย่างที่กำลังจะจัดขึ้นมาที่กรุงเทพหรือจัดที่ประเทศอื่นๆเนี่ยว่าเป็นงานใหญ่โตที่มีงบประมาณอันมหาศาลหลักล้านอะไรก็ว่าไปเนี่ยคือจากประสบการณ์ที่เขาเคยร่วมงานประเภทนี้ในหลายที่มาแล้วคือโอเคแน่นอนอยู่แล้วยอมรับว่ามีรัฐบาลมีภาครัฐมีองค์กรใหญ่โตที่มันเป็นบริษัทใหญ่โตระดับชาติหรือระดับโลกเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนงบประมาณบานใหญ่โตแน่นอนอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าจุดเนี้ยไอ้งบประมาณเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ถึงมือศิลปินส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับอะไรไม่รู้ต่างๆค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการการที่จะทำการตลาดการจ้างเอาซอร์สคนงานในแทบจะทุกๆด้านที่สำคัญในการจัดขึ้นมาต้องการแรงงานเยอะมากเลยในการจัดงานแบบนี้ขึ้นมาแต่ละครั้งถึงเงินไม่ค่อยจะถึงตัวศิลปินสักเท่าไหร่แล้วจุดนี้แหละที่เขาบอกว่า ตรงเนี้ยถึงแม้ว่าจะมีการตลาดแล้วก็มีอะไรสร้างกระแสว่าบีเอนนาเล่ในที่ต่างๆที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยดูเป็นงานที่แบบว่าอลังการตระการตาอะไรเงี้ยความจริงมันก็ในระดับของศิลปินแต่ละคนเนี่ยถึงเมื่อต้องจัดงานของตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็น DIY แบบหลายครั้งที่ผ่านมาหรืออย่างที่เชียงใหม่จัดวางสังคมเคยจัดนั่นแหละงบประมาณในที่สุดก็ไม่เพียงพอไม่ถึงไม่ทันแล้วก็ต้องหาแบบทางที่จะแบบจัดมันให้ได้ให้ทันที่จะเปิดงานDIY ทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดเหอะประมาณนี้ก็ในตรงนี้มันคือมันยังไม่ได้ตอบโจทย์ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องไม่ดีนะแต่คือมันจะเห็นจุดที่มันยังมีการความต่อเนื่องจากงานในระดับที่ศิลปินจัดกันเองหรือแม้ว่าจะในระดับงานใหญ่โตของระดับชาติก็ยังมีปัญหาเรื่องงบประมาณและก็แรงงาน
อยู่นะครับ So I think at this point, if there's any questions, I think we'd like to open it up. And there's many. Some of you have been involved. Some of you will be new to Chiang Mai Social Installation. But it would be lovely to hear from you if you have any questions or comments. ก็เราจะเปิดให้ใครมีคำถามหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ มีคำถามก็ถามได้เลยครับ I can be the roving mic, though it won't stretch so very far, but we can see. Okay, it's long, so we can cut. มีไหมครับใครจะถามอะไร If there's any questions English is okay also obviously จะถามเป็นภาษาไทยก็ได้ แน่นอนนะครับ Just sharing there, but what you were saying about the budget is all going to different go to different sector it's limited to the artist, but then also you need team and staff, especially these days for the Biennale. Artists are more expecting for a professional curator and team and staff that also need them as well. I think this is also the reason why we are also expecting to see a professional level from BAB at least, or we expect to see something from Thailand Biennale eventually. And then so just sharing that these days step of how things have changed from Chiang Mai Social Installation. Back then you have the free labor as all your student helping, invigilating, supporting everything, and everyone spending money from their pocket. But these days, are you growing up in a professor in university, and are you still willing to working like that as a free labor? I don't think so. For me, I don't want to work as a free labor anymore in any biennale or festival. Thank you. ให้แปลคำถามไหมครับก็ถามว่าก็พูดถึงประเด็นที่เดวิดพูดถึงว่างบประมาณแม้ว่าจะเป็นงานบิเนเล่ระดับใหญ่เนี่ยจะมีปัญหางบประมาณที่ไม่ถึงมือของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมีคอมเมนต์แล้วก็มีคำถามว่าแบบไอ้ตรงเนี้ยก็มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วในเมื่อที่ศิลปินนั้นเองต้องการการคัดงานคิวเรตงานด้วยพันธลักษณ์มืออาชีพและทีมงานมืออาชีพที่สามารถจัดงานขึ้นมาให้ดูมีคุณภาพให้ดูโปรซึ่งตรงนี้มีค่าใช้จ่ายแน่นอนอยู่แล้วถึงแม้ว่างบประมาณมันดูใหญ่โตเนี่ยมันก็ต้องแบ่งแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็ถึงใช้เงินเยอะค่ะแล้วก็อะไรนะอีกส่วนลืมไปแล้ว มันก็เหมือนแบบว่าเมื่อก่อนมันก็โอเคใช่ป่ะคะที่ทุกคนแบบทำงานฟรีอ่ะคือตอนทำมันเป็นเชียงใหม่ Social Installation อ่ะคือทุกคนมันเป็นนักศึกษาของอาจารย์หมดทุกคนก็ช่วยกันอะไรเงี้ยพี่ส้มเป็นวอลเลนเทียอาจารย์ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยตอนนั้นที่แสดงงานมันเป็นแบบฟรีสเตจให้ทุกคนได้แสดงงานอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยจะมาชวนนักศึกษามาแสดงงานแต่ทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบจังคะจังใช้หนูฟรีเหรอคะอะไรเงี้ยคือแบบจังคะหนูเหนื่อยอะไรเงี้ยเป็นแบบวอลเลนเทียฟรีอะไรเงี้ยคือตอนนี้มันก็เลยคิดว่าสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยนิดนึงคือการทำงานมันไม่ได้มีแต่ศิลปินแต่มันมีคนอื่นที่รองรับตัวศิลปินด้วยที่คอยช่วยเหลือศิลปินอะไรเงี้ยอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่อยากฝากไว้ให้คิดเหมือนกันสำหรับอาร์ตเลเวลแรงงานทางด้านศิลปะอื่นๆนอกเหนือจากศิลปินนะคะ Do you want to answer the question of the free labor, or is anyone? I don't think it was a question. Or the issue? It was a manifesto, not a question. Sorry. Fully support. Yeah, power to you, Joyce. Do we have any other questions or comments in any language? Well, I think we can manage 2 or 3 between us. ผมตอบ2ประเด็นแรกก็คือในยุคนั้นไม่ใช่แค่นักศึกษานะก็คือศิลปินจากทั่วโลกอย่างไรเขาก็จ่ายเองก็ที่ประเด็นแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่นักศึกษาแค่อะไรทั้งหลายก็คือแล้วก็ทุกคนไม่รู้จากไหนนะว่าต้องจ่ายเองต้องรับผิดชอบเองต้องอะไรทั้งหลายแล้วทุกคนก็ดิ้นรนกันมาบางคนก็ใช้เงินส่วนตัวบางคนก็ผ่านฟาวเดชั่นส
ำหรับผมประเด็นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญเพียงแค่ว่าเราประกาศให้กับสาธารณะให้ชัดเจนกันแล้วกันว่างานนี้เป็นงานเขาเรียกว่า collective อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นงานที่มี organization อะไรเงี้ยคือคนมันก็ปรับตัวแล้วก็ประเด็นที่สองที่ผมมองนะคือผมก็ยังยืนยันนะคือสำหรับผมนั้นนิยามเขาว่ามืออาชีพในบริบทของศิลปินเนี่ยไม่ใช่เทคนิคผมยืนยันเราจำเขาเรียกว่าบทเรียนดีๆของศิลปินที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมเราจำแนวคิดนะและแนวคิดนั้นศิลปินบางคนอาจจะมีเทคนิคดีอาจจะเทคนิคไม่ดีอันเป็นเรื่องรองแต่สิ่งที่เราจำแนวคิดเอาแน่นอนปิกัสโซอาจจะสกิลสูงแต่สิ่งที่ทุกวันนี้เราจำคืออะไรมันปฏิวัติวิธีการมองวิธีการกระบวนการสร้างสรรค์อะไรเงี้ยแล้วเราจะจำหลักคิดหลักการสำหรับผมยังมองว่าถ้าเกิดคิวเรเตอร์ยุคใหม่หรือสถาบันต่างๆเขาทำแล้วก็เขานิยามเขาว่าคิวเรเตอร์เป็นเรื่องของเขาว่านิยามเขาว่าโปรเฟชชั่นอลเป็นเรื่องของเทคนิคนะคือเรื่องผมไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะผมมองว่าเรื่องคือหลังยุคดูชอมมาเนี่ยผมไม่เห็นคนใช้ประโยชน์จากการปฏิวัติคือสำหรับผมเนี่ยดูชอมปฏิวัติออนโทโลจีเลยนะเขาปฏิวัติ what is art ก็ what is art หัวใจสำคัญคือแนวคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำอะไรก็ได้ขอให้แนวคิดนั้นน่ะกระตุกต่อมความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้มันเปิดความเป็นไปได้ของเขาเรียกว่าเทคนิคการดึงความสนใจผมไม่อยากเขาว่ามืออาชีพผมเรียกว่าเทคนิคการดึงความสนใจโจเซฟบอยก็ไปนอนในหมาไม่เห็นถ้าเราผมไม่เห็นออกันไนท์ถ้าเราผมก็เอาไนท์นิดเดียวเองก็คือมึงแน่จริงเอาหมาดุๆมาแล้วกูไปนอนอะไรขึ้นมาคือเราก็เห็นตัวอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นจะยากเลยอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์เป็นมืออาชีพไหมครับอะไรนะแล้วอาจารย์เป็นมืออาชีพไหมตัวอาจารย์เองเป็นมืออาชีพไหมครับถ้านิยามผมก็คงต้องบอกว่าผมก็ต้องเป็นมืออาชีพระดับหนึ่งเพราะผมอ่านหนังสือเรื่องนี้อาจารย์ดำรงชีพด้วยยังไงครับหมายถึงว่าการเป็นมืออาชีพของอาจารย์หมายถึงว่าการดำรงชีพของอาจารย์เป็นอาร์ติสต์หรือเป็นอาจารย์หรือเป็นอะไรที่ถึงมาบอกผมเป็นถ้าเกิดผมนิยามตัวเองผมเป็นนักวัฒนธรรมเพราะว่าแล้วก็ทำแปลว่าผม born to be ไม่ใช่เกิดมาเพื่อเป็นนักการตลาดแล้วก็อยากรวยชีวิตนี้อยากจะฝากทำอะไรดีๆเพื่อคน 99% อะไรเงี้ยเพื่อให้คนพูดถึงเราว่าเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สาธารณะแล้วก็ชีวิตช่วงหนึ่งพอเขาเรียกว่าตกกระกำลำบากเขาเรียกมันจะเป็นศิลปินผมก็ทำศิลปะ แล้วก็พอถึงเวลาเรารู้สึกว่ากูเริ่มเกลียดศิลปะเริ่มไม่ศรัทธาศิลปะเขาก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นอาจารย์มหาลัยที่ดีแล้วก็หันหลังให้กับโลกศิลปะการเป็นอาจารย์ที่ดีการปฏิวัติหลักสูตรที่ยิ่งใหญ่การสร้างคนการสร้างนิยามของหลักสูตรใหม่สำหรับผมคือศิลปะอะไรเงี้ยคือสำหรับผมการทำอะไรดีๆเนี่ยมันต้องเติมเอสผมไม่เห็นด้วยกับวิธีคิดแบบยุคโมเดิร์นผมจบศิลปากรชีวิตนี้กูต้องเป็นศิลปินทั้งชีวิตเลยเหรอชีวิตนี้ผมต้องนั่งอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ศิลปะอย่างเดียวเหรอความเป็นมนุษย์ของเรามันท้าทายเยอะแยะเป็นศิลปินบ้างเป็นดีไซเนอร์บ้างเป็นอาจารย์ที่ดีบ้างเป็นอะไรแล้วเขาว่าดีเขาว่าประโยชน์สาธารณะน่ะเราสามารถส่งแมสเสจในทุกสถานการณ์ของชีวิตประจำวันทำยังไงจะให้คนเห็นนิยามของเขาว่านักวัฒนธรรมในความหมายกว้างอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นเพราะฉะนั้นถามว่าผมเป็นมืออาชีพป่ะคือผมทำอะไรผมจะเป็นมืออาชีพไปรับงานดีไซน์นะกูไม่ได้เรียนมาขอเวลา1 ปีกูจะเป็นมืออาชีพอะไรเงี้ยแล้วตอนเนี้ยหลังจากที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าผมกำลังบอกว่าต่อนี้ไปผมจะเป็นมืออาชีพเป็นนักปรัชญาคอยดูผมเพราะผมก็นั่งอ่านหนังสือมาเป็นปีละว่าผมจะเพราะผมรู้สึกว่าวิธีจะเปลี่ยนสังคมของมานั่งแล้วเป็นศิลปินก็น้อยไปเป็นอาจารย์ก็กูชักเบื่อละผมก็รู้สึกว่าการเป็นนักเขียนอาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ยก็เป็นการค้นพบใหม่แล้วถามว่าตอนนี้บอกเป็นนักปรัชญาเป็นมืออาชีพแบบยังไม่เป็น
แต่อีกสักปี2 ปี 3 ปีเดี๋ยวจะเป็นให้ดูอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามคำถามเป็นมืออาชีพหรือเปล่าในแง่ศิลปะเคยเป็นเพียงแต่ว่าไม่อยากให้คนรุ่นใหม่คุณอย่าเป็นนักเดียวเลยคุณเป็นหลายนักแล้วเวลาทำอะไรก็ช่างทุกนักศักดิ์ศรีเท่ากันอย่าไปรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเป็นครูที่ดีแล้วก็จ่อกว่าการเป็นศิลปินที่ดีซึ่งโลกยุคโมเดิร์นทำอย่างนั้นไงซึ่งผมไม่เห็นด้วยความเป็นมนุษย์ที่น่ายกย่องมันเติม S แต่ทุกวันนี้พอความรู้สมัยใหม่เนี่ยทำไม Hall of Fame มีแค่โลกศิลปะทำไมประวัติศาสตร์ไอเดีย Hall of Fame ทำไมไม่มีประวัติศาสตร์ Hall of Fame ของการเป็นครูที่ดีบ้างใช่ไหมผมอยากจะเห็นใช่ไหมอยู่ในโรงเรียนคนพูดถึง Hall of Fame โจเซฟบอยพูดถึง Hall of Fame เป็นครูที่ดีบ้างพูดถึง Hall of Fame เป็นผู้บริหารดีๆที่เป็นประโยชน์สาธารณะพูดถึง Hall of Fame ของนักการเมืองที่สุดยอดที่เราฟังแล้วรู้สึกร้องไห้มันเกิดมาเพื่อคน 99% มันทิ้งอะไรไว้ให้อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่ายุคโมเดิร์นเรามีปัญหาเพราะว่ามันไปเขาเรียกว่าอะไรไปแยกส่วนไปทำให้ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยอยู่ในกรอบวิชาการที่ชัดเจน Okay, I'll try to make it quick. So basically, Ajahn Uthit, the kind of two comments earlier about like one working for free. As far as that, he said Ajahn Uthit was basically saying that like that's more an issue of like your adaptability. You know, I mean, if you're doing something just for the money, you know, there has to be some greater reason to do it. And so that if someone wants something to be done, if they want to create something, if they want to be part of something, then they're going to adapt to whatever budgetary restrictions and financial considerations there are because they want that thing to be done. And then the other part, in terms of like talking about the sort of costs involved in running a biennale and a big art event of that level, and then the sort of new expectations of artists that they want their things to be professionally curated, they want them to be very professionally presented, professionally organized. Ajahn Uthit was very strong pushing back against this idea of like, what is it to be professional? What does that mean? Is that even important? And then kind of again going back to Duchamp and saying that like, look, you know, like the idea is important. What's important? It's the idea. It's not the technique. And you know, if you have the technique is there just to attract interest, to pull you in. But the idea, you know, and then again, by doing that, this sort of comment came here that he's like, well, you know, do you consider yourself a professional? You know, what are you? Are you a professional? Are you a professional? What are you? A professional academic? Professional artist? And there's you know, again, kind of going back to the idea of being a cultural practitioner, a culturalist, or you know, or just the idea that Ajahn Uthit says that basically the idea of that you shouldn't restrict your life to having a single role, whether that be artist or whether that be any fill in the blank job. That narrow restriction is sort of antithetical to human existence in a lot of ways. So the broad diversity of human experience and your own personal range of experiences and your ability to adapt yourself to conditions and to do new things in life. That's the messaging. The messaging is through your daily life. You know, what roles do you take on in your life? You're an educator, you're a philosopher, you're an artist, you're, you know, a husband or a father or a daughter or a lover or whatever. There's so many roles and facets of human existence. And to limit that to just one small framing is very narrow. And the most important thing is in the messaging of your daily life. You know, are you doing something? I mean, are you doing something for people? Are you doing something good for the public? You know, and in that sense, maybe you can, you know, what, you know, and he's got the Hall of Fame. You know, how are you going to enter this Hall of Fame? There's a Hall of Fame for, you know, athletes or teachers or whatever, but there should be a hall, you know, politicians. You know, there should be a Hall of Fame for every aspect of human existence. Okay, thank you. Perhaps on that note,
we can wrap it up and have a more informal opportunity for Q&A. Please don't hesitate to come and say hello and continue the conversation with us. Oh, we have Time left if you want to know. nice. Well, we do have 30 minutes left, but perhaps we can do that more informally. So, what do you think? Yeah, I mean, if there are any final questions, we do have time. Okay. I just want. Well, maybe I just speak loud. I'd like to ask everybody, on the panel here, that you think like Chiang Mai Social Installation is a great reflection of the booming economy of Thailand or Asia in the 90s. But then, it happened for like 5-6 years, right? And then you think it's collapsed because of the financial crisis in 1997. And therefore, it can't continue because there's no funding. ก็คำถามก็คือที่เกิดงานเชียงใหม่จัดวางสังคมในยุคนั้นมันเป็นเพราะปัจจัยทางเศรษฐกิจหรือเปล่าถือว่าเป็นยุคที่ประเทศไทยกำลังรุ่งเรืองเนาะในยุค 90 จนกระทั่งในปี 1997 ที่เกิดวิกฤตเขาเรียกว่าอะไรนะวิกฤตต้มยำใช่ไหมครับที่ล้มเหลวที่เศรษฐกิจมันตกล่วงไปเลยมันขึ้นอยู่กับจุดนี้ไหมมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน It's a very good question. What shall I say? I think the fact wasn't lost on us that the period of CMSI is almost coextensive with this boom and crash cycle. And my reading of it was more on a ambient level, for want of a better term, than on the economics are there, but I feel that CMSI as such did not partake in that boom at the level of funding. It was more on a level of transnational travel possibilities, perhaps, and more on a level of transnational mobility and exchange, that it partook in that boom. But one might actually read, and Simon Soon has made this argument in an article for After All, that its ending coming as a kind of deliberate withdrawal rather than precipitated by that crash, a kind of deliberate removal of itself from those cycles of commercial cultural exchange that were then growing up in wake of the kind of in wake of those economic conditions. ก็ถามว่าเป็นปัจจัยไหมก็เป็นแต่ก็คุณเดวิดก็บอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นมีความเชื่อมโยงโดยตรงอาจจะเป็นในคือมันเป็นในเชิงบริบทของประเทศในยุคนั้นแต่ถามว่าตอนยุคนั้นที่ถือว่าเป็นช่วงบูมของเศรษฐกิจไทยมันทำให้งานนี้มีงบประมาณใหญ่โตให้คนทุกคนที่มาร่วมงานมีเงินเยอะแยะที่จะจัดงานขึ้นมาไหมก็ไม่หรอกแล้วก็คุณเดวิดก็ต่อว่าแล้วถ้าจะดูแล้วก็เคยมีคนเขียนคอลัมน์ที่จะพูดถึงจุดนี้ด้วยว่าไอ้ที่เห็นการล้มสลายในปี 1997 ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการที่งานเชียงใหม่จัดวางสังคมหยุดกิจการอะไรไปในตอนนั้นไม่ได้มองว่าเป็นการที่เกิดจากรับผลกระทบแต่เป็นการตั้งใจที่จะถอนตัวจากการแบบว่าไม่จัดละก็คือในเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ขอถอนตัวจากสังคมไปเลยขอไม่เหมือนกับว่าเป็นการส่งสื่อว่าเราจะ no comment จุดนี้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ผมตอบสั้นๆก็แล้วกัน
ก็คือผมมองว่ามันเขาเรียกว่าการเกิดจังหวะสังคมในมุมมองผมนะมันเกิดจากเขาเรียกว่าชุมนุมของปัจจัยที่ครบอะแต่ว่าในยุคนั้นเศรษฐกิจดีมีปัจจัยนั้นก็เป็นปัจจัยนะในยุคนั้นสื่อสิ่งพิมพ์บูมเรื่องศิลปะทุกคอลัมน์ถ้าอะไรที่เป็นศิลปะก็จะถูกเขียนถูกรีวิวก็เป็นปัจจัยนะแต่ผมก็มานั่งนึกจากประสบการณ์ผมเนี่ยปัจจัยที่สำคัญผมว่าเรื่องคนมากกว่าคือผมตอนนั้นเป็นอาจารย์นะแล้วเราก็แปลกใจอย่างนี้อย่างอาจารย์โคสิทธิ์อาจารย์อุดมหรืออาจารย์นาวินเนี่ยคือผมก็แปลกว่าทำไมคนรุ่นนั้นเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาอยากเป็นศิลปินอันนี้ผมแปลกใจมากทั้งที่ในยุคนั้นเนี่ยความรู้ศิลปะสำหรับผมแล้วก็สิ่งแวดล้อมแห่งนี้ก็ไม่ได้แบบขนาดปัจจุบันนะแต่มันพกความตั้งใจที่อยากจะเป็นศิลปินซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในยุคนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนอยากเป็นศิลปินแล้วก็เข้ามาแล้วก็ทำแบบโง่ๆเซ่อๆคูอะไรทั้งหลายแล้วก็ค่อยฟอร์มตัวเพราะฉะนั้น ถามว่าจำลองสังคมอะไรคือเป็นปัจจัยหลักทุกๆปัจจัยนั่นแหละเศรษฐกิจอะไรทั้งหลายปัจจัยหลักก็คือเนี่ยก็คือมันเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาและอยากจะทำสิ่งสำคัญให้กับสังคมอ่ะผมว่านี่สำคัญผมมานั่งนึกเปรียบเทียบยกตัวอย่างเนี่ยตอนนี้ผมสอนมีเดียแล้วก็ผมนี่ทุ่มเทกับมีเดียนักศึกษามีเดียมากนะคุณลองไปถามเด็กมีเดียปี 1 ปี 2 ปี 3คุณไปถามทฤษฎีเขาสิมาตรฐานระดับโลกเลยเล่าประวัติศาสตร์เขามีเดียสตัดดี้เล่าอะไรได้เลยแต่ผมผลิตเด็กมีเดียมาเกือบ6 รุ่นแล้วไม่มีใครอยากเป็นศิลปินเลยผมก็งงเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยอาจารย์คิดว่าเพราะว่ามันมีช่วงแรกๆอะครับเป็นเพราะมีอาจารย์มนเทียนบุญมาด้วยป่ะครับแล้วก็มีศิลปินใหญ่ๆหลายๆคนที่ร่วมกันจัดงานที่มาร่วมก็ถึงบอกว่ามันมีปัจจัยเยอะแล้วแสดงว่าแบบคนที่มาคือคนภายนอกหรือนักศึกษาที่มาร่วมงานเนี่ยครับเห็นตัวอย่างของคนที่มีชื่อเสียงมาแล้วเนี่ยครับก็เลยอยากจะแบบมีส่วนร่วมที่อยู่ในระดับที่เท่ากันหรือเปล่าก็คือแกนของจักรวาลสังคมเนี่ยมันเริ่มจากแกนคนรุ่นใหม่ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าแล้วก็ในขณะที่ยุคนั้นอาจารย์มนเทียนก็มาอยู่อาจารย์อารยาก็มาอยู่แล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงผมก็งงว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ทุกคนอยากเป็นศิลปินนะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็นักศึกษาก็อยากเป็นศิลปินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจก็ถามว่าดีเปล่าดีก็ไม่เกี่ยวกับจักรวาลสังคมเพราะจักรวาลสังคมก็ใช้เงินหลักหมื่นพอเข้าใจไหมถามว่ามันดีมันก็ไม่ดีอะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถามหาบรรยากาศโดยรอบเนี่ยถ้าผมชั่งน้ำหนักเนี่ยผมก็จะนึกถึงคนมากกว่าคนในยุคนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ต้องไปทำวิจัยว่าทำไมคนยุคนั้นถึงอยากเป็นศิลปินทำไมคนยุคนี้เนี่ยปัจจัยพร้อมกว่าทำไมไม่อยากเป็นศิลปินมีเงินมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะทำได้เนี่ยผมทำแมสเฟสมา 3-4-5 ครั้งอะไรทั้งหลายมันก็ยังสู้เชียงใหม่จักรวาลสังคมคือผมก็ยังเหมือนเดิมอ่ะอยากทำอะไรที่มันสำคัญที่มันยิ่งใหญ่ที่อะไรทั้งหลายแต่กูหมดมุกอ่ะเพราะว่าคนรูปข้างมันไม่เขาเรียกว่าคอนสตั๊กขึ้นมาคุณพอเข้าใจไหมเพราะนั้นคำว่าปัจจัยสำหรับผมเนี่ยมันซับซ้อนมากความตั้งใจอันเดียวกันเนี่ย30 ปีที่แล้วจะถึงปัจจุบันเนี่ยที่ดูเหมือนจะถูกเป็นประวัติศาสตร์ก็มีอันนี้อันเดียวนอกที่นั้นหลงเหลวหมดแต่ผมก็ยังตั้งใจเหมือนเดิมนะผมถึงบอกว่าถ้าถามเรื่องปัจจัยนะสำหรับผมอย่าไปโฟกัสแค่เรื่องเศรษฐกิจมันซับซ้อนแต่ถ้าผมฟันธงก็เรื่องคนเนี่ยสำคัญแต่ก็ไม่รู้นะว่าคนเจเนอเรชันนั้นทำไมมันกินเหล็กกินไหลกันมาตั้งแต่มนเทียนอารยานาวินโคสิทธิ์อาจารย์อุดมอาจารย์เนี่ยนั่งทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ผมก็งงว่าเขามาเรียนวิจิตรศิลป์แล้วเขาอยากเป็นศิลปินผมก็งงกันแล้วพอเราคุยอยากจะทำอะไรก็เอาอาจารย์นาวินจัดการหน่อยเนี่ยเขาก็เนี่ยนี่ก็ทั้งวันทั้งคืนอะไรทั้งหลายคือมันไม่มีแรงงานไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินอะไรซึ่งมันจะหาบรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้ละดาเดี๋ยวที่อาจจะต้องคุยเรื่องเงินกันอะไรเงี้ยนักศึกษาผมกำลังจะจัดอีก5 วันเนี่ยอาจารย์มีข้าวเปล่าเนี่ยผมชักงงเลยก็เลยมันเปลี่ยนไปไงอันนี้เล่าให้ฟังTry to make it very quick. He wanted to add on to the like what he saw as the why did it happen? Why did it come together at that time? It's just sort of like a sort of confluence of multiple sort of perfect factors. Yeah, economy a little bit. Yeah, interest from the media, stuff like that. But really, it's just the people. At the time, there's something just people were extremely interested, extremely willing to give time and effort
and to really be active to make things happen. And at the time that there's so many people, artists, and this sort of new generation that was coming up, that all these people wanted to be artists. He's like, I'm not sure where it came from, but that's just how it was. Everyone wanted to be an artist. Everyone wanted to be involved with art. And so there was this inspiration, this sort of high intentionality for people to join in. And it was really easy to ask for people money wasn't an issue. It was easy to ask people to come in and help and to do this, that, and whatever was necessary in a way that he says he doesn't think it would be possible now. A really quick one. I just want to clarify myself a bit when I'm talking about professional. I mean, like, of course, everyone have concept, definitely, everyone have idea and friend. But I mean, like, you also need a practical side as well. As you say, it's cultural practitioner, so you have to convert. Like, you have an idea, but you also need a hand working on something. Also, this is just like my presumption. I didn't read this book yet, but I assuming this might be really good and might also already answer to the question that P.O. asked. I think also my presumption on the why the CMIS will collapse is that also because of the founding of Chiang Mai Art Center, Art and Cultural Center. Because it's also founded on like 1998 as well, in the same year as the last year of Chiang Mai Social Installation. So is that because of you already have an institution, so-called institution, or gallery, or the place that artists or students can exhibit the artwork inside the white cube space? So is that also a part of the reason why you quit the Chiang Mai Social Installation? This is a question to you. แปลคำถามนะครับแปลคำถามสั้นๆเนาะก็คือคอมเมนต์เรื่องอะไรนะเหมือนไอ้แรกๆก็เรื่องอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะลืมแบบจริงๆแล้วทุกคนมันก็มีไอเดียหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรืออะไรก็ตามแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมี practitioner ด้วยคือการลงมือทำด้วยเช่นกันอย่างคำที่อาจารย์พีทบอกว่าเป็น cultural practitioner ใช่ไหมคะภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะนักวัฒนธรรมอะไรเงี้ยคือการที่มันเป็นนักเป็น practitioner ได้มันหมายความว่านอกจากมีความคิดแล้วมันต้องลงมือทำด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยนั่นเป็นไอเดียประมาณนึงแต่ว่าคอมเมนต์เมื่อกี้ก็คือบอกว่าจริงๆแล้วที่ CMIS เนี่ยมันเลิกไปเนี่ยมันครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นปีที่เกิดขึ้นของหอศิลป์มช.ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเป็นเพราะว่ามันมีหอศิลป์มช.แล้วหรือเปล่ามันมี institution พวกศิลปินหรือนักศึกษาเนี่ยมันมีที่ให้แสดงงานหรือเปล่าก็เลยคิดว่าการแสดงงานในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ emerging มากเท่ากับช่วงแรกหรือว่าสำคัญมากเท่ากับช่วงแรกที่มันไม่มีหรือว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัจจัยด้วยหรือเปล่าคะตอบสั้นๆว่ามันเป็นปัจจัยหมดก็อย่างที่บอกว่าปัจจัยเขาเรียกว่าอะไรปัจจัยของคนภายในปัจจัยของความน่าสนใจที่น้อยลงอันนี้เราต้องยอมรับแล้วก็ปัจจัยส่วนตัวของผมอะไรเงี้ยที่บอกว่าเกิดหอศิลป์ก็จริงอะไรเงี้ยแล้วก็ปัจจัยของการเกิด Midnight U City ผมว่านี่เป็นปัจจัยหลักในชีวิตเพราะว่าพอทำมาระยะหนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าจะปฏิวัติเขาเรียกว่าอะไรที่ซับซ้อนเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าตอนนั้นเราทำ Midnight U City แล้วก็เจอปัญญาชนแล้วรู้สึกผมนี่โคตรโง่เลยเวลาอยู่ในหมู่ปัญญาชนเนี่ยผมโง่สุดเลยแล้วผมก็แปลกใจว่าเราเป็นศิลปินเราพูดเรื่องซับซ้อนแต่พอเรื่องสังคมเราโง่ที่สุดในกลุ่มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ผมไปทำ Midnight U City กับอาจารย์นิธิกับอะไรทั้งหลายซึ่งมันก็หลงไหลเข้าไปในโลกวิชาการแล้วก็แน่นอนก็หลงไหลเข้าไปในโลกของการเป็นผู้บริหารหอศิลป์อะไรเงี้ยแล้วก็ชาเลนจ์อีกว่ากูจะทำเปลี่ยนสถาบันยึดสถาบันมาเพื่อประชาชนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอยู่4ปีปรากฏว่ามิวเซียมยุคนั้นก็ถือว่าฮือฮาที่สุดในยุคนั้นแต่ก็มีดปักหลังผมเต็มไปหมดเพราะเนื่องจากว่าคนผู้บริหารมหาลัยก็เกลียดผมเกลียดว่าสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยหอศิลป์มีไว้ให้คนไฮโซโปรเฟชชั่นอลศิลปินโปรเฟชชั่นอลแต่ผมเนี่ยมีตั้งแต่โปรเฟชชั่นอลมีตั้งแต่งานสลามีตั้งแต่งานป๊อปปูล่าคัลเจอร์เขาก็เกลียดเพราะว่าคนส่วนใหญ่มีสำนึกแบบโมเดิร์นคิดอะไรแบบแยกส่วนถ้าหอศิลป์สมัยใหม่ก็ต้องศิลปินสมัยใหม่ต้องจบศิลปากรต้องจบเมืองนอกเท่านั้นอะไรทั้งหลายนะผมก็สิ้นหวังเพราะเรารู้สึกว่าอะไรที่ผ่านสถาบันอย่าหวังอะไรที่มันดีใช่ไหม
แล้วก็ความสิ้นหวังนั้นก็มาเรื่องของการเป็นอาจารย์ที่ดี ก็กลับมาที่ตอบอย่างน้องอ่ะคือพอผมเปลี่ยนนิยามว่ามนุษย์ที่ควรจะเป็นไม่ควรเป็นแค่ขนาดเป็นนักเดียวอ่ะแล้วเขาว่าทำไมต้องเปลี่ยนแต่ละยุคแต่สมัยแต่ช่วงเวลาขึ้นอยู่กับบริบทขึ้นอยู่กับคนขึ้นอยู่กับเราที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าผมจะทำอะไรที่ดีในสังคมนี้ได้อย่างไรเขาผมเกลียดเขาว่าศิลปินไงผมถึงเปลี่ยนได้หลายอย่างอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าเพราะฉะนั้นถามว่าจำลองสังคมมันจบเพราะอะไรก็มันมีหลายเหตุผลที่อ้างนะก็เป็นเหตุผลหนึ่งอะไรเงี้ยผมเสริมอาจารย์อุทิศนิดนึงครับผมมองว่าเชียงใหม่เดี๋ยวเราได้ครับผมขอเล่าเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าอยู่ในบรรยากาศของการที่ร่วมตอนเย็นๆเราก็ช่วงนั้นก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็รวมกลุ่มกับคณาจารย์มีอาจารย์อุทิศนะครับแล้วก็มีเพื่อนนักศึกษานะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเข้มแข็งมากก็คือเราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในมิติผมมองว่าก็คือตอนนั้นการพูดคุยเนี่ยแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นมากเรามองว่าศิลปะมันควรจะเข้าไปอยู่ในมิติทุกมิติของสังคมนะครับฉะนั้นงานศิลปะที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นจะลงสร้างขึ้นเนี่ยมันเป็นไปด้วยบรรยากาศของจินตนาการความคิดที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากนะครับค่อนข้างจะหลากหลายมากเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมีไอเดียที่เขาเรียกว่ามันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเป็นไอเดียของความสดของคนที่เขาเรียกว่าตั้งใจที่จะสร้างสรรค์จริงๆนะของเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ของยุคนั้นแล้วทุกครั้งที่มีการพูดคุยนะครับตอนเย็นๆนะครับหลังจากเลิกเรียนหรืออะไรต่างๆนะครับทุกคนก็ให้ใจกับงานนี้มากนะครับบางครั้งเนี่ยครับทั้งเทอมมันจะมี4เดือนเราจะไปทำงานกันในป่าช้า2เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช้าไปแล้วไปอยู่ป่าช้านะครับป่าช้าที่วัดช้างเคียนเพื่อจะสร้างสรรค์งานศิลปะบางครั้งไอเดียยังไม่มาไปอยู่ในพื้นที่ก่อนนะครับพอเราไปอยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยไอเดียมันเกิดจากหลักของการเข้าไปใช้พื้นที่เข้าไปเรียนรู้แต่คนส่วนใหญ่นี้หวังว่าบางครั้งเนี่ยฉันอยากได้ไอเดียอาจารย์ต้องบอกเราไม่ใช่ไอเดียจริงๆเกิดจากการสังเกตการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับพื้นที่ตัวนี้แหละผมมองว่ามันเป็นปัญญาที่เขาเรียกว่าปัญญาญาณเป็น intuition ที่เกิดจากการที่เรานิ่งๆแล้วเราสงบแล้วเราเข้าไปเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้นและสิ่งเหล่านี้ผมมองว่ามันก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของพวกผมนะครับมาถึงทุกวันนี้เราก็ยังมีเขาเรียกว่ามีความรู้มีบางอย่างที่มันเป็นปัญญาที่เกิดจากการลงมือทำจริงๆนะครับทำให้เชียงใหม่จัดวางสังคมนะครับในยุคแรกๆนะครับผมมองว่ามันเต็มไปด้วยบรรยากาศของการเรียนรู้ของการทำงานศิลปะของเขาเรียกว่า pure art ของความบริสุทธิ์จริงๆนะครับอันนี้ผมก็ในฐานะที่เป็นคนทำงานในเชิงวัฒนธรรมอย่างที่อาจารย์อุทิศว่าเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับก็ประมาณนี้ครับ Let me start with this comment, I guess, and we'll work backwards. This is a comment coming from someone at the time he was a student involved with the Chiang Mai Social Installation, and saying that at the time that there was this high level of energy and dedication. He's saying that students and people involved at the time are super willing to put in the time, put in the work. Not only just in terms of doing events, but in terms of putting in long periods of time to go into the community, to be in the local, to really get a feel of the environment and the culture, and saying that that's where a lot of the ideas were generated by having this connection, with the community,
And then that's where you really get the cultural learning and practice through learning by doing, you know. And just by that there's a huge generation of fresh new ideas. And the idea that really one of the inspirations was to change, you know, the meaning of art. Make something, as was said earlier, you know, something that's going to go out into every facet, every level, every dimension of society. And that was the inspiration. And then going back to what Uthit was talking about, I mean, this is going quite a bit back, like the opening of the Chiang Mai University Art Museum, or Art, I don't know, what's the official name, official museum. Was that a factor that sort of ended the era of CMSI? It was one of them. It was a factor, for sure. Amongst just people being bored or having people going off and doing their own, focusing on their own personal projects, and multiple factors, of which there was many. And that's a whole other story in itself. And he talks about the problems of administering the Chiang Mai Art Museum and trying to make a space that was really going to try and bring in people, again, attacking this word of artist, attacking the idea of art, you know, bringing in people who are like, you know, local craftsmen, people from community, people from the local level, coming in to use that space, and then sort of like push back from the bureaucratic system of like, these people aren't professionals, they're not artists, they're not qualified, that kind of thing. And then that's continuation of the sort of themes that were in CMSI, but even continued into the administration and the running of the museum, which might have been one of the reasons why CMSI faded out. มีคำถามอีกไหมครับ เอางั้นเลย แต่ไม่มีครับ พอสมควร แต่ไหมครับผมถามว่าเหมือนกับมันเป็น oral history อย่างเงี้ยครับแต่ละคนจะพูดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับของเชียงใหม่จัดวางสังคมแล้วเวลาเขาลงในหนังสือเขาจะจัดการยังไงแล้วถ้าเกิดอีกหน่อยคนอ้างอิงเนี่ยจะอ้างอิงจากต้นตำรับหรืออ้างอิงจากหนังสือเขาครับ Yeah, actually, this question for you guys as the sort of historians of this is that a lot of this seems very oral history. So, you know, in terms of like recording this all for posterity, how are you keeping the story straight? How do you know who said what and when they said it or when somebody did something, and it's all kind of based on individual blah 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 talking. How does that stay straight? How are we keeping the story straight? The easy answer is the story's not straight. It's just not a straight story, and maybe most stories are not straight, actually. Somebody doing research on Southeast Asian modern and contemporary art, I think I could say, speaking generally, the majority of the knowledge of that subject is oral. Still, easily. If you want to know about something, it's still best, I think, to go and talk to someone. Almost always, that's the thing that I would need to do first. But I think it's interesting to think about history as a kind of currency too, because history, the value put on history is not stable. It's not continuous. History becomes more and less valuable to a society. Thailand, for example, has had quite a long period in which history, and I mean, you know, research-driven historical knowledge, has had a very, very low value. And I think globally, and certainly in Southeast Asia, what we are seeing now is a period in which the value of knowledge about the past is really surging. And you can see this very obviously in the kind of institutional developments around the history of art, not so much in universities, I have to say, but certainly in the making of exhibitions, in the organizing of discussions around the histories of Asian art and Southeast Asian art. There's a huge upswing in the value of history right now.
And so these things, in a way, I think they cut against each other. On the one hand, the history is being valued more where Asian art is concerned. And at the other side, the raw materials in a Southeast Asian context are not in a form that can easily be exchanged and circulated. You know, the problem with oral history is that first of all, that you have to go to that individual and find them and talk to them. And sometimes people like me with not very good language skills, you know, you can't have a very good conversation easily. The second dimension of that problem is that person will die, right? And when that person dies, their story dies as well, right? So this book is absolutely a commitment to rendering those oral stories as something that won't die. And I think I have to commend David, because David put together the section in the book which is called the oral history. It's in writing, but it is... Oral histories, plural. Oral histories. It is a harvest of the many conversations that we had in doing the research for the book, including with many of the people that are here. And he has somehow, by some feat of magic, has sort of turned it into a coherent chapter of the book almost. And so yes, I mean I agree that with there's a tension. There's definitely a tension between the written and the oral. I don't know how to solve that, but I think I would say that at the end of the day, the story ain't straight anyway. ขอแปลสั้นๆแล้วกัน ว่าถามว่าในเมื่อเราต้องแบบว่าอาศัยที่คน A B C D ทั้งหลายเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องว่าเนี่ยตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอ่ะเพราะมันไม่มีทางเลือกมันก็มีอยู่แค่นี้แหละไอ้ที่ถูกบันทึกไว้เป็นเรคคอร์ดอย่างเป็นทางการเนี่ยมีน้อยมากแล้วอีกอย่างก็คือคุณเดวิดก็เชื่อว่าจุดนี้ที่ไอ้ประวัติจะเรียกว่าประวัติศาสตร์ history ของการจัดเชียงใหม่โซเชียลจัดวางสังคมขึ้นมาในตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้มีเรื่องเดียวมันต้องโดยรวมอ่ะมันต้องเป็นรวมเรื่องของหลายๆคนที่เกี่ยวข้องในยุคนั้นแล้วบางครั้งแน่นอนอยู่แล้วว่าจะมีจุดที่ไม่ตรงกันหรือซับซ้อนหรือดูมันโต้แย้งกันอะไรก็ว่าไปแต่ก็คือโดยรวมแล้วภาพรวมก็จะออกมาว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นแล้วเป็นยังไงแล้วก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นในการคือคุณเดวิดก็ทำงานเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลปะของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยโดยเฉพาะแทบจะทุกที่ที่เข้าไปมาเนี่ยมันก็เกิดปัญหามันก็มีปัญหาอย่างนี้แหละทุกที่อยู่แล้วมันไม่มีที่ไหนที่เขาแบบบันทึกเรื่องนี้ไว้เป็นแบบเป็นเรคคอร์ดเป็นทางการยิ่งอะไรกระแสที่มันเกิดขึ้นมาจากข้างล่างจากของในระดับของในชุมชนประชาชนน่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้ามันไม่ถูกกับ narrative หรือเรื่องราวของภาครัฐอ่ะมันก็ไม่มีมันจะไม่บันทึกไว้ในเรคคอร์ดอยู่แล้วหรือจะถูกบันทึกไว้เป็นคนละเรื่องไปเลยก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับความเป็นจริงของมันแล้วก็มองงี้เนี่ยอีกแง่นึงก็เป็นเรื่องที่ดีจะได้เห็นหลายแง่หลายความคิดเห็นแล้วก็จะจากนั้นก็จะช่วยในการสะท้อนความเป็นจริงออกมาให้เราเห็นครับผม Are we done? How are you getting? I'm okay. I don't know. I'm getting dark. Maybe it's a sign. มีคำถามอะไรไหมครับมืดแล้วเนาะ โอเคอันนี้นะ โอเคเดี๋ยวส้มช่วยกล่าวปิดงานครับยินดีมากค่ะวันนี้ที่เราได้ช่วยจัดงานนี้เพราะว่ามันนอกจากว่าเปิดตัวหนังสือแล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับเทศกาลที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยถึงที่มาที่ไปของเป็นเหมือนกับ
แนวความคิดของเนื้องานด้วย แล้วก็แนวความคิดของการทำหนังสือแล้วก็การเปรียบเทียบเทศกาลนี้กับที่อื่นๆด้วยแล้วเราจะได้เห็นภาพใหญ่ว่าแบบมันเป็นยังไงแล้วก็การเก็บข้อมูลทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตอนแรกเราคิดว่าจะจัดตอนกลางวัน เพราะว่ากลัวว่ากลางคืนมันมืดแล้วมันแบบอาจจะจัดลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอถึงว่ามันมืดก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะได้อีกอารมณ์หนึ่งว่าแบบมันก็ดูแบบอินทิเมตอะไรดีอะไรเงี้ยหรือว่าคนอาจจะเหลือน้อยแล้วแต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่กับเราจนถึงวันนี้แล้วก็จนถึงตอนนี้ไม่ใช่วันนี้ถึงตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามกับตัวบุคคลได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเสร็จงานแล้วขออย่าเพิ่งไปไหนนะคะขอถ่ายรูปด้วยกันก่อนเพราะนานๆเจอกันทีเนาะขอถ่ายรูปด้วยกันสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ้าเกิดใครมีเวลาแบบอยากไปทานข้าวต่อด้วยกันก็ขอเชิญค่ะขอบคุณมากค่ะเชิญถ่ายรูปครับ Yeah, thank you everybody for coming, of course. It's great to have this event here, I guess, where everything started. And then please don't run away yet. Let's take a group photo since it's hard to get everybody together like thanks this. To Som and thanks to Jeff. Yeah.